นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังคงต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแต่จริงๆแล้วมองลึกไปกว่านั้นนะครับเรื่องของการเมืองเลยที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมนั่นคือ1ประเด็นนะครับและล่าสุดทางปปงก็มีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับพวกสแกมเมอร์10,000 กว่าล้านบาทนะครับมาในช่วงเวลาคับขันแบบนี้รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าท่านนายกเนี่ยเจอศึกหลายด้านเลยตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา1เรื่องนั้นเรื่องของภาษีทรัมป์อีก1เรื่องนะครับเรื่องของสแกมเมอร์อีก1เรื่องนะครับน้ำท่วมภาคใต้อีก1เรื่องนะครับแล้วตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมออกไปข้างนอกนะครับกลางแจ้งนี่กรุงเทพมหานครบอกแล้วนะครับฝุ่น PM 2.5 มาแล้วนะครับไม่ใช่กำลังจะมาแล้วนะครับแล้วมีการคาดการณ์ว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เป็นอีก1เรื่องหรือเปล่าที่จะทำให้รัฐบาลอนุทินต้องมาเอามือก่ายหน้าผากว่าจะไปยังไงต่อดีนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของท่านบอกว่าอย่าหาแพะรับบาปนั่นหมายความว่ากำลังสื่อถึงที่คุณชาดาไทเศรษฐ์ออกมาแข็งกร้าวได้ใจประชาชนนะครับนายกแป้นคุณทำให้เสร็จทำให้เรียบร้อยแล้วรับผิดชอบลาออกไปคุณชูวิทย์บอกเดี๋ยวก่อนอันนี้คือกำลังหาแพะรับบาปหรือเปล่าอย่าหานะนั่นหมายความว่าคนที่จะต้องลาออกจริงๆคือคุณอนุทินชาญวีรกูลใช่หรือไม่ยังมีเรื่องของการเข้าสังกัดพรรคการเมืองด้วยเป็นที่ฮือฮาครับในแวดวงการเมืองเสแมวครับไปสังกัดอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ผมขอแนะนำท่านก่อนเลยนะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านพลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรครับสวัสดีครับทินครับพี่แมวด้วยการยินดีครับอันนี้จะเรียงตามลำดับอาวุโสท่านต่อมานะครับต้องแนะนำผมเป็นคนสุดท้ายแกนนำคณะเราลงประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับสวัสดีครับและแน่นอนประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวณินทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับแหมอันนี้ต้องออกตัวให้คุณตู่จตุพรก่อนเลยครับเพราะคุณตู่เป็นคนที่แพ้ PM 2.5 ครับแพ้ฝุ่นเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นอยู่แล้วชัดเจนตอนนี้กรุงเทพชัดมากวัดได้จากตัวเอง อันนี้เป็นเครื่องวัดที่ดีที่สุดน้ำตาน้ำมูกอะไรเต็มหมดตอนนี้เปิดประตูตอนเช้าเปิดหน้าต่างออกมามองแบบอุ้ยหมอกไม่ใช่มันคือฝุ่นคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นอีก1เรื่องหรือเปล่าที่จะเข้ามาทำให้รัฐบาลเนี่ยสั่นคลอนอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปเพราะมันเป็นตามฤดูกาลทุกปีอยู่แล้วก็ต้องมีแผนรับมือนะครับแต่ผมขอไปอันแรกก่อนเลยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญอาจารย์สุวิชาเป้าอารีเมื่อวานนี้นะครับของนิดาโพเนี่ยเมื่อวานนี้มาในรายการแล้วผมก็เรียนถามท่านบอกอาจารย์กรณีที่คุณชาดาไทเศรษฐ์ที่แบบว่าแข็งกร้าวมากเลยนะออกมาแล้วก็แบบพูดต่อหน้าท่านอนุทินอยู่ด้วยนะใช่ครับนายกแป้นอยู่ด้วยนะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องทำให้เสร็จทำให้ครบทำให้จบแล้วทุกอย่างลาออกคือความหมายคือเฮ้ยได้ใจประชาชนนะเหมือนแบบลงมาแล้วบัญชาการให้เรียบร้อยเสร็จต้องลาออกมีภาพใช่ไหมเป็นภาพอินเสิร์ตได้นะที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าอาจารย์สุวิชามองลึกไปกว่านั้นบอกเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นกระบวนการแพ้รับบาปหรือเปล่าอาจารย์สุวิชาเป็นคนพูดนะก็คือหยุดที่นายกแป้นลำดับต่อไปไม่ต้องไปต่อฆาตกรจะใช้คำนั้นเปล่าผมฆาตกรทางการเมืองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจและคุณชูวิทย์ก็เลยโพสต์ประเด็นนี้เช่นเดียวกันอยากจะถามทั้ง3ท่านวิเคราะห์ประเด็นนี้อันนี้ผมเปิดโอกาสใครจะวิเคราะห์ก่อนหรือเสียงสงวนท่าเดียวมั้ยเสียงก่อนได้ไหมได้ก่อนไหนเป็นเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ในการรับผิดชอบต่อการใช้กฎหมายพรกฉุกเฉินในฐานะเลขานุการใช่ไหมของคณะกรรมการสถานการณ์ฉุกเฉินเลขานุการคณะกรรมการเนี่ยคือเลขาธิการสภาความมั่นคงนะครับและตรงเนี้ยที่มาบอกว่าให้นายกแป้นรับผิดชอบแล้วไปเนี่ยมันไม่ใช่เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยกระดับความรับผิดชอบไปถึงระดับกระทรวงมหาดไทยซะแล้วคือจริงๆกฎหมายเนี่ยนะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยมันมีความรับผิดชอบไว้ระดับท้องถิ่นเกินขีดความสามารถก็ระดับนายอำเภอเกินขีดความสามารถก็ไปผู้ว่าเกินขีดความสามารถระดับผู้ว่าก็ต้องไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยทุกคนเชื่อตรงกันท้องถิ่นมันรับมือไม่ได้หรอกเพราะมันต้องสนที่กำลังมันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับสนที่กำลังพลเรือนตำรวจทหารเลยนะครบเครื่องและเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งระดับท้องถิ่นศักยภาพไม่พอฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันออกแบบมาอยู่แล้วและยิ่งเห็นชัดไง
พอไปถึงขั้นประกาศพรกฉุกเฉิน ครับ พี่ในฐานะเคยเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยพี่ยืนยันจริงๆไม่ต้องไปถึงพรกฉุกเฉิน ไม่ต้องเหรอ ยังยืนยันว่ากฎหมาย ปอพ ปพเนี่ยรับมือได้นะครับ เพราะมันบูรณาการได้อยู่แล้ว ผู้บัญชาการใหญ่คือมทหนึ่ง อ่าฮะ นะครับกระบี่ คือมหาด มือ ไท ส ย องคือปลัดกระทรวงมหาดไทย อ่าฮะ ฝ่ายเลขาคืออธิบดีปพมันรับมือได้อยู่แล้ว แล้วถ้ารับไม่ไหวพอก็ขึ้นต่อไปนายกในฐานะบริหารราชการแผ่นดินก็มีอำนาจจัดการได้อยู่แล้ว อ้าวแล้วทำไมเขาประกาศพรกฉุก พ เฉิน รกฉุกเฉินเนี่ยแสดงว่ามันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวไหมความไม่ลงตัวในพื้นที่อะไรต่าง อ้าว ๆนะครับและประการที่สำคัญก็อย่างหนึ่งว่า เวลาใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเวลามันมีปัญหาสุดท้ายมาเนี่ยการไปฟ้องร้องเจ้าหน้าที่เนี่ยมันถูกคุ้มครองเข้าใจไหมมันถูกคุ้มครองได้เห็นไหมตรงเนี้ยแล้วมันก็แปลกนะพรกฉุกเฉินปั้งก็ประกาศให้ผู้บัญชาการสูงสุดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์พี่ถามหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย เขตการชายแดนทหารก็ต้องเผชิญอยู่แล้วนะครับ ผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการทางทหารของแล้วเอาตรงเนี้ยมาเป็นบัญชาการน้ำแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ชายแดนมันเกิดปะทะขึ้นมาล่ะจะให้แยกร่างผบเหรอผบช่วยดูน้ำท่วมใต้เฮ้ยช่วยมาแบ่งแยกอยู่ตรงอีสานใต้เหรออยู่ทัพภาคหนึ่ง ท่านเสมาพูดนี่มีประเด็นนะเพราะกัมพูชาเรา ถู ห้าม กต้อง เราห้ามกาดตกนะ ใช่ห้ามการตกเพราะผู้บัญชาการทหารเนี่ย โอเค ประธานมันคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด อ๋อโอเค แล้วตอนนี้ดันไปเอาไอ้จริงๆเนี่ยอาจจะละถ้าถึงขั้นประกาศ โอเค พรกฉุกเฉินก็ได้ อ่าฮะ แต่ผู้บัญชาการเนี่ยมัน ไม่ ไม่ควรใช้ มันควรเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย โอเค หรืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ นั่นแหละ งั้ ครับ กลับมาที่คำถามแรกเลยฮะ ครับ คิดว่านี่คือการหาแพ้ระบาดเลยฮะนาย อั ก น แป้น นี้แหละใช่คือ ล การ คน เมื เดี อย ง วเลย ใช่เพราะว่านายกแป้นลาออกก่อนแล้วจริงๆเนี่ยก็ต้องออกไปด้วยกันหมดแม้กระทั่งท่านอนุทินบอกไงบอกโอ้มาเจอสถานการณ์เนี้ยอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นหลีกภัย อ่า แต่ณสถานการณ์เนี้ยนามสกุลที่ควรเปลี่ยนเนี่ยคือหลีกไป คือช่วยหลีกไปแล้วก็หลบไปให้ผู้อื่นมารับผิดชอบเลยสถานการณ์มันมาถึงขั้นนี้แล้ว โอ้เสือแมวนี่ครั้งนี้มาดุเดือดนะตั้งแต่เป็นนักการเมืองเต็มตัว มันว่าไม่ใช่แต่ว่ายังยืนยันว่าเราต้องการให้การเมืองเนี้ยประชาธิปไตยมีวุฒิภาวะ อ่ะ เราก็ยืนหยัดด้วยหลักการนั้นอยู่ ได้ครับ แล้วก็ถึงสื่อแบบประการชนี้ ได้ครับ เดี๋ยวคงได้ขยายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์เจตใช้คำว่าฆ่าตัดตอนเนี่ยโอ้โหแรงเหมือนกันนะเอาคุณตู่มองไงฮะในประเด็นนี้ เหมือนที่คุณชูวิทย์คิดไว้หรือเปล่า คือ อาจารย์สุวิชาด้วย คือคุณชูวิทย์เนี่ย ฮะ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณอนุทิน มายาวนาน ไม่เบื่อไม่เมากัน ครับเขา โอเค เขาเป็นคู่เจ้ากรรมนายเวรกัน อ่าฮะ แต่กรณีของนายกแป้นเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเน้นเรื่องการหาเสียงเรื่องนี้นะครับ โดยประสบการณ์เป็นอดีตนายอำเภอหาดใหญ่ตำแหน่งสุดท้ายทางราชการเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ แล้วขณะที่น้ำกำลังจะมานั้นเนี่ยไปทำคอนเทนต์นะครับ ยุคนี้ใครก็ทำคอนเทนต์เนี่ยแกก็เป็นนักโซเชียลมีเดีย ครับ ไปถ่ายที่คลองปูตะเภาคลองรอหนึ่งเอาอยู่หมด ครับ นะครับ สร้างความมั่นใจอย่างเต็มที่ ครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอน้ำมา SMS ที่ไม่มีแผนการอพยพใด ๆ เนี่ย แล้วก็บอกว่าได้เตือนแล้วนะครับ ทั้งคนในรัฐบาล คนในท้องถิ่นก็พูดเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างเชื่อ สมมุติว่าเชื่อจริงโกลาหลกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะนะครับ ต่างคนต่างอพยพตกใจ เป็นแสน นะครับ คนอ่ะ แต่ว่านี่ก็ไม่รู้จะอพยพไปไหนก็ไม่มีแผนใด ๆ กันทั้งสิ้น ครับ จนกระทั่งว่าน้ำท่วมพินาศย่อยยับจะเห็นว่าคนเนี่ยนะครับ คนที่ไม่เจอเรื่องเลย คือทำตัวเงียบเลยหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสองนายกอบจจังหวัดสงขลาไอ้พวกนี้ไม่ทำคอนเทนต์เงียบนะครับ เงียบก็ไม่มีความผิดในอำเภอนี่ถูกให้ออกจากราชการนะ อ่าฮะ ผู้กับหาดใหญ่เพื่อนก็ช็อปตำแหน่งออกเลย อ่า นะครับ ออกจากตำแหน่งออกจากย้ายไปนะครับ ขาดจาก ฮะ เมืองหาดใหญ่ ฮะ ณขนาดนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ต้องสอบหาข้อเท็จจริงเรียงตามลำดับว่าความผิดมันอยู่ที่ใครก่อนแต่อันนี้ก็ต้องแยกส่วนเรื่องการเยียวยา ครับ แล้วผมเองก็เห็นว่าเป็นการเยียวยาที่เริ่มจากทุเรศละ เอาละ เดี๋ยวก่อนคุณจตุพรใช้คำนี้เลย เริ่ม การ ต้น เดินเหรอ ไอการไปเนี่ยครับเยียวยาให้กับคนตาย2 ล้านบาทเนี่ย ฮะ ต้องตายในจังหวัดสงขลาเท่านั้นนะไปตายที่สตูล อ้าว ไปตายที่นครศรีธรรมราช อ้าว ตายยะลานาราปัตตานี เอ้า ไม่ได้ตังค์เพราะกำลังบอกว่า ใช่ จะเยียวยาเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เอาแล้วพื้นที่อื่นที่เขาตายจากน้ำท่วมอ่ะ ฮะ ก็ไม่ได้เหรอฮะ ก็ตายนอกไง ตายนอก แต่นอกพื้นที่ประกาศ ตายนอกพื้นที่ประกาศไอ้อันเนี้ยครับถ้านายกรัฐมนตรีถ้าฟังเนี่ยนะครับ ความคิดอุตริของใครเนี่ย เลิกเสีย เพราะเนี่ยนะครับ
ราะหลักการนี้เนี่ยนะครับมันผิดพลาดอย่างใหญ่โตมากที่สุดตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหลักการนี้โฆษกรัฐบาลก็แถลงกันนะบอกเฮ้ยชักจะเลิกกันไปใหญ่น้ำท่วมในคราวเดียวกันปรากฏว่าผูกสายสิญจนเฉพาะสงขลานอกสายสิญจนจังหวัดอื่นมันท่วม9 จังหวัดถูก8 จังหวัดไปตายจังหวัดอื่นไม่ได้ ยกเว้นตายจังหวัดสงขลาอันนี้ครับผมว่าเนี่ยไอ้นี่หนักอีกไปทำไมคือหาเรื่องโดยไม่จำเป็นก่อนหน้านี้นะครับไอ้ข้อบังคับหยุมหยิมไอ้สตงนี่เข้มกับทุกฝ่ายยกเว้นตึกตัวเองเก่งกันทุกที่คือหมายความว่าใครมันจะพกเอกสารความจริงในระบบใหม่เนี่ยชื่อนามสกุลบ้านเลขที่กดตึ้งขึ้นแล้วมันยังมาเที่ยวควานหาแบบเดิมนะครับผมว่าก็ผมเห็นว่าเขาพยายามที่จะเลิกแม้กระทั่งประชาคมคือ 9,000 มันก็ไม่พอแล้วคือผมบอกพูดภาษาสุภาพว่าให้ต่างคนอย่าไปกวนตีนเขาคือเขานี่เขาเจ็บอยู่แล้วไงนะครับบ้านก็พังคนในครอบครัวก็ตายเศรษฐกิจพินาศย่อยยับให้ต้องได้ใจด้วยแต่คนมีความสุขอะไรวะกว่าจะได้สักบาทนะครับแต่ว่าไอ้หลักคิดเนี่ยไอ้นอกเขตพรกอีก8 จังหวัดไม่ให้เนี่ยผมว่านี่แย่มากถ้าอย่างนี้ความรับผิดชอบนายกแป้นอย่างไรต้องรับผิดชอบแล้วคนแรกไอ้นายกแป้นเนี่ยแกเองก็พยายามจะแสดงความรับผิดชอบที่จะลาที่จะพ้นจากตำแหน่งอีก3 ปี 8 เดือนหมายความหมดวาระก็คือว่าจะไม่ขอเล่นการเมืองตลอดชีวิตพอเล่นก็ไม่ได้แล้วแต่ว่านี่ครับไอ้ความเขี้ยวของแกก็ไม่ใช่ธรรมดาเงี้ยนะครับก็คือหมายความว่าเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตก็อยู่ได้อีก3 ปี 8 เดือนทีนี้พอชาดาเข้าไปพูดเนี่ยนะครับก็ไม่ลาออกนะเห็นไหมเขาประกาศไม่ลาออกขอทำหน้าที่อะไรเพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยผมเองก็เห็นว่านายกแป้นแกไปไหนไม่ถูกอยู่ในสภาพมึนงงนะครับไม่รู้ว่าจำชื่อตัวเองได้หรือเปล่ากันเสียด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับไปสร้างความเชื่อและผลลัพธ์มันไม่ได้แต่ความรับผิดชอบส่วนอื่นๆเพียงที่ผมบอกว่ามันต้องมีข้อเท็จจริงครบถ้วนว่าใครต้องรับผิดชอบตรงไหนกันอย่างไรแต่ว่าเรื่องการเยียวยาก็เป็นคนละเรื่องโอเคอาจารย์เจตใช้คำว่าฆ่าตัดตอนเลยเหรอฮะอันนี้คือเปรียบเทียบเฉยๆเนาะจริงเท็จเราไม่รู้แต่อาจารย์คิดยังไงให้กับกรณีที่คุณชูวิทย์โพสต์แล้วก็อาจารย์สุวิชาก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เมื่อวานในรายการแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่แพทย์ระบาดหรือเปล่าให้นายกแป้นคนเดียวเอาที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ยที่พลโทพระดอนบอกเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มันกลายเป็นปัญหาแบบที่คุณจตุพรก็พูดไว้ด้วยคือเสท่านบอกว่าประกาศทำไมสถานการณ์ฉุกเฉินพอประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเสร็จมาที่คุณจตุพรพูดแล้วก็จะให้เฉพาะบรรดาคนที่เสียชีวิตในพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ถ้าคุณไม่เริ่มจากประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่มันเป็นภาวะการที่คุณสามารถใช้กฎหมายที่มีอยู่สามารถที่จะดำเนินการได้คุณก็ใช้ไปสิแล้วการสั่งการเนี่ยที่มันเกิดปัญหาประการแรกก็คือนายกรัฐมนตรีนั่งทัพมหาดไทยด้วยจะสั่งใครทำล่ะก็ในเมื่อมหาดไทยก็คุณจะสั่งคุณไม่ใช่ปรมาจารย์ที่มือซ้ายมือขวาสู้กันและสามารถมีประสิทธิภาพได้ทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะให้ใครสักคนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปตั้งแต่แรกแล้วแล้วมันไม่ควรจะมีการควบอะไรกันแบบนี้ไม่ว่าใครนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยประจำเลยควบตำแหน่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต้องดูกลาโหมแล้วนายกไม่ต้องดูกลาโหมเหรอควบตำแหน่งนั้นเพราะต้องดูมหาดไทยแล้วนายกไม่ต้องดูมหาดไทยเหรอจึงต้องไปควบไม่ว่าในภาวะการใดแม้ยามปกติคนสองคนที่รับหน้าที่ใหญ่ยิ่งกลับนั่งทับอยู่พร้อมกันมันจะทำให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไรรัฐมนตรีมหาดไทย1 คนกลาโหม1 คนนายก1 คนยังไม่แน่เลยว่าจะดูแลประชาชนได้กลับไปนั่งทับนี่ก็เป็นปัญหาประการที่2ถูกไหมปัญหาประการที่3ก็คือว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีแผนนะแต่ไม่เคยซักซ้อมและไม่เคยซ้อมดำเนินการตามแผนมีแผนแต่ไม่ได้ซักซ้อมแผนนี่หมายความว่าสมมติไม่ต้องมีอะไรเลยนะคุณทินแผนนี้ที่วางเอาไว้เริ่มอย่างไรอย่างสมมติเรื่องของการเข้าพื้นที่ที่มันมีไฟรั่วได้บรรดาคนที่จะต้องดูแลไฟก่อนที่เขาจะเข้าเขารู้แล้วล่ะว่าแผนคืออะไรถ้าไม่ต้องเข้าเขาจะซ้อมกันอยู่เป็นประจำซักซ้อมนะถ้าจะต้องเข้าพื้นที่น้ำท่วมทำยังไงถ้าจะเข้าพื้นที่ที่ต้องมีซ้อมทำนี้แล้วเวลาที่ซักซ้อมเสร็จช่วงแดงเวลาหนึ่งที่มันเหมาะสมต้องซ้อมแผนซ้อมดำเนินการจริง
คุณทินเชื่อไหมแม้กระทั่งเอาเรื่องง่ายๆนะโรงงานจำนวนมากซ้อมนะเฮ้ยไปหาไอ้เครื่องดับเพลิงดิอยู่ไหนไม่รู้ครับวิ่งกันวุ่นเลยนี่ไม่มีไฟเลยนะเอามาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมึงพ่นดิพ่นไม่เป็นครับไอ้ท้ายที่สุดคือพ่นไม่ออกครับเพราะอะไรมีแผนไม่เคยซักซ้อมแล้วไม่เคยซ้อมเลยพอถึงเวลาเอาจริงนี่ขนาดเอาจริงแบบซ้อมนะแล้วประเทศไทยเวลาซ้อมนะวันนี้เราจะซ้อมไฟไหม้เธอเดี๋ยวกลางวันนี้ซ้อมไฟไหม้ไปกินข้าวที่ไหนกันดีอ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยไหมอะไรเงี้ยนี่มันซ้อมไงผมเคยไปญี่ปุ่นตอนที่เขาซ้อมพอดีนั่งกันอยู่เนี่ยก็วอขึ้นเขาไม่เตือนก่อนเลยนะไม่เตือนอะไรเลยวอขึ้นปุ๊บอ้าวนี่คือแผ่นดินไหวลงใต้โต๊ะก่อนพอลงใต้โต๊ะเสร็จปุ๊บเขาบอก evacuation safe ก็คือว่าสามารถที่จะอพยพหลบหนีออกไปได้ออกไปถูกไหมนี่คือพอออกไปเสร็จปั๊บโอเค thank you very much อาริโกโตไซมัสกลับเข้าไปทำอะไรก็ทำไปตามเดิมซ้อมมันต้องซ้อมแบบนี้ดิซ้อมเหมือนจริงถูกไหมซ้อมเหมือนจริงแล้วในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ภัยพิบัติในโลกนี้มีมาเป็นปกติครับไม่เอาโทษว่ารัฐบาลนี้นะรัฐบาลครับมีไหม1ภัยที่เกิดจากมนุษย์2ภัยที่เกิดจากธรรมชาติแล้วภัยที่เกิดจากมนุษย์หรือธรรมชาติมันก็จะมีระดับน้อยกลางมากเวลาน้อยทำยังไงเวลากลางทำยังไงเวลามากทำยังไงแล้วใครจะเป็นผู้ปฏิบัติการในเวลาน้อยสมมุติเกิดแต่แค่เฉพาะหาดใหญ่คุณก็โทษนายกแป้นได้แต่อย่างที่เสมาท่านพูดไว้ชัดเจนอยู่แล้วมันใหญ่เกินกว่าแค่หาดใหญ่แล้วผมว่าคุณชาดาเนี่ยพูดชัดเจนนะบอกว่าก่อนที่จะบอกให้นายกแป้นลาออกคุณชาดาพูดว่าอะไรรัฐมันล้มเหลวใครเขาใช้คำรัฐกับเทศบาลเขาใช้คำรัฐกับประเทศนั่นแปลว่าคุณกำลังด่าคุณอนุทินคุณไม่ได้ด่านายกแป้นนะรัฐมันล้มเหลวก็คุณอนุทินก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคุณบอกรัฐมันล้มเหลวคุณว่านายกแป้นเหรอก็รัฐมันคือประเทศไทยทั้งประเทศคุณจะไปด่านายกแป้นคุณด่านายกอนุทินแล้วปรากฏว่ารัฐมันล้มเหลวแต่ไปไล่นายกเทศมนตรีออกถ้าบอกรัฐมันล้มเหลวมันต้องรัฐมันล้มเหลวแล้วหันไปหาคุณอนุทินมึงลาออกอย่างนี้ดิไม่ใช่รัฐมันล้มเหลวแล้วไปบอกให้นายกเมืองลาออกไงล่ะถ้าอย่างนี้กลับมาที่คำถามผมถึงบอกค่าตัดตอนไงมันเป็นโอกาสมันจะเป็นอย่างนั้นสูงอ้าวก็คือหมายถึงว่านายกแป้นรับผิดชอบเป็นคนเดียวแล้วจบเลยแล้วหวังว่าเรื่องจะเงียบคุณจตุพรพูดชัดอยู่แล้วไงว่าก็คุณทำคอนเทนต์ว่าคุณเอาอยู่พูดง่ายๆเลยนะคุณทินพูดแบบหยาบคายนิดนึงนะถ้ามึงเอาอยู่กูก็ไม่ต้องเดือดร้อนไงแล้วมึงเอาไม่อยู่จริงไงกูเลยเดือดร้อนไงแล้วไม่ค่าตัดตอนมึงค่าตัดตอนใครเหมือนค่ายาโอเคมึงเอาไปขายเกี่ยวอะไรกับกูอย่างนี้เลยน่าคิดนะคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมต้องพักสั้นๆแป๊บเดียวเดือดเหลือเกินครับยังมีประเด็นเรื่องของปปงที่ไปยึดทรัพย์เครือข่ายก๊กอานนะเราไปถึงเบนสมิธเนี่ย10,000 กว่าล้านบาททำไมถึงมาในช่วงนี้มันทำไมพอเหมาะพอเจาะเรื่องของรัฐบาลกำลังเผชิญปัญหากับเรื่องของน้ำท่วมยึดทรัพย์ซะเลยกลายเป็นว่า attention ของคนโอ้โหยึดทรัพย์ได้เฮ้ยทำไมมาในช่วงนี้เดี๋ยววิเคราะห์การเมืองกันต่อนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสละทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ
วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับเสแมวนะครับคุณตู่จตุพรและอาจารย์เจตนะครับแต่ในช่วงนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องการเมืองกับทั้ง3ท่านเพิ่มเติมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นปปงที่ยึดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆนี่นะฮะ10,000 กว่าล้านบาทมาในช่วงจังหวะนี้โอ้ทำไมมาปัจจุบันทันด่วนได้ขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะฮะบางท่านบอกว่านี่คือการเบี่ยงประเด็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปเรียนสายนะครับท่านสสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณลิซ่าภักขมลหนุนอนันต์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณลิซ่าครับสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมรายการด้วยค่ะครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับคุณลิซ่าสถานการณ์ภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ขาดเหลืออะไรบ้างครับตอนนี้อยากจะให้อัปเดตนิดนึงครับขาดความหวังอ่ะขาดทิศทางโอ้อย่างนั้นเลยแหละสถานการณ์ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วต้องเรียนแบบนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยน้ำลดแล้วเนาะชาวบ้านเขาก็เริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองในการที่จะล้างบ้านในการที่จะออกมาทำโน่นทำนี่เพื่อให้สถานการณ์ชีวิตเขากลับเข้าสู่ความใกล้เคียงปกติที่สุดแต่สิ่งที่มันไม่รู้เลยว่าทิศทางมันจะไปทางไหนเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าขยะหน้าบ้านที่มันกองใหญ่มากเนี่ยเมื่อไหร่จะมีใครมาจัดการเราไม่รู้เลยว่าบ้านที่พังเนี่ยการเยียวยาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 9,000 จะมีการพิจารณาที่มันมากกว่านั้นไหมถ้าชั้นพังเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่น่าเชื่อเนาะโอเคในตอนที่น้ำท่วมมันเข้าใจได้ว่าสถานการณ์มันไฟดับมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีไฟการติดต่อมันขาดหายไปแต่วันนี้ทุกอย่างมันกลับมาแล้วสถานการณ์ไฟมันมาแล้วน้ำมันเริ่มมาแล้วอินเทอร์เน็ตมันมีแล้วชาวบ้านเขาเช็คข่าวสารได้แล้วอะแต่สรุปแล้วเขาคิดว่าในช่วงเวลา6 วันที่เขาไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาคิดว่าเขาขาดการติดต่อแต่พอมีการติดต่อที่สามารถติดต่อได้แล้วสรุปคือมันก็ยังไม่มีสาระสำคัญของทิศทางให้กับพวกเขาได้อะค่ะอันนี้คือความที่เขารู้สึกว่ามันไร้ความหวังที่สุดโทษนะฮะคุณลิซ่าไม่มีหน่วยงานภาครัฐหรืออะไรที่ออกมาพูดแบบชัดเจนแล้วนี่คือ1 2 3 4สิ่งที่เราจะทำนะเพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมากที่สุดมันไม่มีความชัดเจนตรงนั้นเลยเหรอครับก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าเจ้าเองก็อยู่ในพื้นที่มาวันนี้เป็นวันที่11แล้วชาวบ้านเพิ่งจะมีเน็ตตัวเจ้าเองก็เพิ่งจะมีเน็ตถ้าต้องถามกับคุณทินไปว่าคุณอยู่กับเขาทุกวันเนี่ยได้เห็นทิศทางเหล่านั้นไหมได้เห็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าภาพที่พูดเรื่องนี้คนเดียวที่ไม่ได้เป็นสเปะสปะไหมก็เชื่อว่าไม่มีใครเห็นสื่อมวลชนเองก็สับสนว่าสรุปแล้วใครจะเป็นคนกำหนดทิศทางเรื่องนี้อย่างจริงจังถูกต้องไหมคะคือวันนี้จริงๆแล้วสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นสถานการณ์มันผ่านไปแล้วคุณควรตั้งหลักให้ได้แล้วก็แจงมาเลย1 2 3ไม่ใช่เราจะเห็นแค่แอคชั่นของรัฐมนตรีในพื้นที่ที่มาในพื้นที่กระทรวงนี้ฉันแอคชั่นอย่างนี้กระทรวงนี้ฉันแอคชั่นอย่างนี้คุณควรคุยกันวางแผนร่วมกันไม่ใช่ว่ากระทรวงแรงงานบอกว่าจะเยียวยาผู้ประกันตน6 เดือนทางพม.เนี่ยยังไม่รู้เลยว่า6 เดือนเนี่ยจะสามารถซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุได้หรือเปล่าทางมหาดไทยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าขยะเนี่ยภายใน6 เดือนเนี่ยท้องถิ่นจะสามารถช่วยจัดการได้หรือไม่คุณหันหน้าคุยกันก่อนคุณหันหน้าคุยกันกำหนดให้มันเป็นทิศทางเดียวกันทำงานให้มันเป็นทีมคุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่เท่กว่าใครถ้ามันแก้สถานการณ์ได้รัฐมนตรีทุกท่านเท่หมดเชื่อดิฉันเถอะวันนี้อย่าแย่งกันทำอย่าต่างคนต่างทำให้มันเป็นทิศทางเดียวกันคุยกันหาข้อสรุปให้ได้คนเดียวพูดพอเท่ากับรัฐบาลพูด1 2 3ในเมื่อมันมีกรรมการพิเศษแล้วมีผอ.ศูนย์แล้วคุณให้ผอ.ศูนย์เป็นคนพูดเป็นคนสื่อสารประชาชนจะได้ไม่สับสนแล้วยิ่งมันเป็นแบบนี้น้ำลดลงไปกี่วันแล้วความชัดเจนยังไม่มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อันตรายที่สุดคนเขาไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลเลยนะคะไม่ใช่แค่รัฐบาลกลางหน่วยงานรัฐนักการเมืองท้องถิ่นระดับท้องถิ่นเขาไม่เชื่อมั่นอะไรเลยกลายเป็นว่าอาสาสมัครภาคประชาชนที่ช่วยเหลือกันเขาคาดหวังสิ่งเหล่านี้ได้มากกว่าครับคุณลิซ่าครับผมขอถามถึงนายกแป้นหน่อยฮะเขาได้ออกมานายกเทศมนตรีแป้นนะฮะเขาได้ออกมาหรือว่าเห็นเขาหรืออะไรยังไงมีความชัดเจนจากเขาในการเข้ามาช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องเรียนอย่างเป็นธรรมว่าตัวดิฉันเองเนี่ยไม่ได้เจอนะคะไม่ได้เจอแต่ว่าไปทางไหนเนี่ยชาวบ้านเขาก็พูดถึงกันแล้วก็สภาพการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดิฉันว่าสะท้อนความรับผิดรับชอบของตัวผู้บริหารท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีไม่ต้องลงลึกรายละเอียด
วันเนี้ยสภาพการที่มันเห็นน่ะมันฟ้องฝีมือของท้องถิ่นอยู่แล้วค่ะโอเคงั้นสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดนะฮะถ้าคุณลิซ่าได้สัมผัสมา11 วันเนี่ยนะครับโดยรวมๆนะตอนนี้เขาต้องการอะไรมากที่สุดฮะเผื่อเราจะเป็นช่องทางในการสื่อสารไปเขาต้องการทิศทางค่ะเขาต้องการว่า SME คุณจะฟื้นฟูยังไงคุณจะมีการ beginning พร้อมกันจากภาครัฐหรือไม่สรุปแล้วเยียวยาเนี่ยพังมากพังน้อย 9,000 เหมือนกันหรือเปล่าตายในพื้นที่ขอโทษนะคะตายในพื้นที่ภัยพิบัติกับตายพื้นที่ในภัยไม่ภัยพิบัติเนี่ยคำตอบคือเสียชีวิตเนี่ยคุณเยียวยาเท่ากันเนี่ยจริงไหมคือเหล่านี้คุณสื่อสารให้มันเป็นแพ็กเกจเลยไม่ใช่ว่าคุยเรื่องนี้จบทีนึงวันนี้เห็นมีเรื่องของเยียวยาผู้เสียชีวิตออกมาสื่อสารทีนึงเยียวยาบ้านพังสื่อสารทีนึงแล้วทีนี้ SME เนี่ยก็รออยู่คุณต้องอย่าลืมว่าจังหวัดสงขลาพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยมี SME จำนวนมากบางคนลงทุนไป7 ล้านมันเป็น7 ล้านสุดท้ายในชีวิตเขาอะแล้วมันพังไปหมดแล้วอะแล้วมันยังไงต่อคือเหล่านี้คุณควรมีทิศทางให้มันชัดเจนเขาจะได้รู้วันนี้ไม่มีใครเรียกร้องสิ่งที่เขาสูญเสียไปหรอกค่ะเขาอยากเดินไปข้างหน้าเหมือนกันหมดทุกคนรู้ไม่ใช่ความผิดของใครไม่มีใครโทษใครกันแล้ววันนี้ซะเองเป็นฝ่ายค้านอยู่ในพื้นที่ก็พยายามจะทำข้อเสนอให้รัฐบาลไปปฏิบัติเอาไปเลยเอาไปใช้เลยไม่ต้องให้เครดิตไม่ต้องอ้างถึงไม่ต้องอะไรเลยคุณทำได้เลยเพราะเราเห็นเราสัมผัสเราเรียบเรียงออกมาเป็นข้อเสนอทำได้เลยค่ะเราอยากให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับประชาชนจริงๆถ้าคุณมาสัมผัสคุณมาเห็นอารมณ์ความรู้สึกคุณมาเห็นคนนะคุณทนไม่ได้หรอกเข้าใจครับ14 วันที่คุณขีดเส้นอ่ะมันนานเกินไปค่ะครับผมได้ครับคุณลิซ่าครับยังไงก็ตอนนี้คุณลิซ่าอยู่ในพื้นที่ถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะตอนนี้ยังอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องถอยออกมาแล้วเป็นทีมฟื้นฟูแล้วค่ะได้ครับก็เป็นความชัดเจนนะฮะทิศทางนะฮะที่ประชาชนต้องการจากภาครัฐขอบคุณมากนะครับคุณลิซ่าครับในช่วงนี้นะครับขอบคุณมากครับครับคุณลิซ่าภักขมลนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเสียงสะท้อนนะฮะเป็นหนึ่งเสียงสะท้อนออกมาแล้วกันคุณผู้ชมครับก็ผมเข้าใจก็มีคุณผู้ชมหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาในหลายๆประเด็นนะฮะที่เกิดขึ้นบนโต๊ะถกไม่เถียงตรงนี้นะครับแสดงความคิดเห็นกันต่อเนื่องได้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีคำถามที่เราถามท่านนะฮะเราถามเป็นโหวตของเรานะฮะใน YouTube ถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลแก้ปัญหาอะไรได้ดีที่สุดนะฮะเรามี4ตัวเลือกให้ด้วยกันนะคุณผู้ชมครับชายแดนน้ำท่วมเศรษฐกิจหรือยังไม่มีผลงานที่โดดเด่นโหวตกันเข้ามาเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อแน่นอนโดยเฉพาะเสแมวนะครับตัดสินใจไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ทำไมถึงตัดสินใจเดินทางไปทางนั้นและปปงยึดทรัพย์คุณตู่อาจารย์เจตมองยังไงฮะทำไมมายึดเดี๋ยวพูดแบบนี้ใช่ปปงยึดทรัพย์คุณตู่อาจารย์เจตคิดยังไงหมายถึงว่าประเด็นของปปงยึดทรัพย์กระบวนการสแกมเมอร์เนี่ย10,000 กว่าล้านบาท2ท่านคิดยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับและนี่ก็คือเครื่องปั่นที่มีเสียงเงียบมากนะครับ Silent Pro จาก Seeker Electric ครับเรามาเริ่มทำนมแอลมอนด์กันเลยนะครับแค่ใส่วัตถุดิบลงไปนะครับเติมน้ำนะครับแล้วก็กดฟังก์ชันการทำงานได้เลยครับตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับเครื่องปั่นเครื่องนี้นะครับทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับสามารถตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าได้นะครับโถมีขนาดใหญ่สามารถปั่นทีเดียวได้หลายแก้วเลยนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดทุกครั้งที่ใช้งานนะครับปั่นได้สารพัดเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนหรือเย็นก็สามารถทำได้ครับอย่างซุปหรืออาหารเด็กนะครับแค่ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วตั้งโปรแกรมนะครับก็สามารถไปดูแลเด็กๆต่อได้เลยครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับได้เนื้อซุปแบบนี้เลยนะทำอาหารพร้อมเสิร์ฟได้อีกหลากหลายเมนูและที่สำคัญนะครับเครื่องปั่นนี้นะครับเสียงเงียบมากนะครับด้วยเทคโนโลยี Silent Pro นะครับลดเสียงรบกวนถึง2 เท่าใบมีดใหญ่ปั่นได้ละเอียดทำความสะอาดง่ายกับ Quick Clean Function ครับตัวเครื่องนะครับมีระบบเซฟตี้นะครับจะทำงานเมื่อโถอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและปิดสนิทเท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่น Silent Pro เครื่องนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อครับถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์เจตนะฮะคุณตู่จตุพรและแน่นอนนะครับเสแมวครับเข้าประเด็นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะปปงมีการยึดอายัดทรัพย์นะฮะเกี่ยวข้องกับพวกไซเบอร์ครามนะฮะหรือว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์ข้ามชาตินะฮะมูลค่ากว่า10,000 กว่าล้านบาทนะเมื่อวานนี้นะวันที่2 ธันวาคมนะครับคือถามว่าดีไหมมีการยึดทรัพย์เอาจริงเอาจังแต่มันเป็นสิ่งที่สังคมเรียกร้องมาหลายเดือนนะฮะว่าให้รีบจัดการอยู่ดีๆมาในช่วงจังหวะนี้จังหวะที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันรุมเร้าเข้ามาที่รัฐบาล
เสแมวมองประเด็นนี้อย่างไรหลายคนตั้งคำถามว่า ถูก เอ๊ะ ตั้งมองเป็นการเมืองอยู่แล้ว การเมืองใช่ไหม ใช่ เบี่ยงเบน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอะไรฮะ แต่ยังดีนะที่มาช้าดีกว่าไม่มา ฮะ แต่คนก็จะเกาะติดอยู่นะ ฮะ เพราะสเต็ปแรกมันเป็นอายัด ฮะ ต้องไปดูต่อนะว่าถึงขั้นยึดไหมไอ้อายัด90 วันเนี่ยไม่ใช่10,000 ล้านเนี่ยพอตอนยึดเนี่ยมันเหลือแค่100 ล้านนะต้องระวังนะไอ้ตอนยึดเนี่ยไอ้ตอนอายัดนี่ข่าวดัง พอตอนยึดน่ะข่าวเงียบ ต้องติดตามเฟส 2ให้ดี มันแยกกันนะ แล้ว อายัด สิ่ง คือ ที่ อายัด ประชาชนต้องหงุดหงิดอยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่สหรัฐเขาเป็นคนเปิดหัวเขาจัดการไป500,000 ล้านเนี่ยเห็นไหมประเทศที่ต่อเนื่องอังกฤษปุ๊บเกาหลีใต้ มาญี่ปุ่นมาสิงคโปร์มาอะไรต่างๆเนี่ยทันทีเลยทั้งที่ไอ้ทันทีแบบเนี้ยประเทศไทยก็ควรจะต้องทันทีพร้อมในเวลานั้นเพราะมันมีฐานให้เห็นชัดเลยไงคือสหรัฐเขายึดจากปริ้นกรุ๊ปไงฉะนั้นไอ้ประเทศอื่นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับปริ้นกรุ๊ปปั๊บเขาอายัดทันทีและไอ้ของเราตรงเนี้ยที่ปรากฏยอดตรงนี้นะเฮ้ยจริงๆปริ้นกรุ๊ปน้อยนะไปมากตรง BIC นะ BIC นี่ ต้องลงไปนะไอ้เนี่ยพี่ถึงบอกอ่ะฉะนั้นต้องจับตาเอาละแต่มาช้าดีกว่าไม่มา แต่ประชาชนเปรียบเทียบไงจริงๆเนี่ยมันต้องมาพร้อมๆที่เกาหลีเขาจัดการไปแล้ว มีโอกาสไหมฮะว่าถ้า ฮ่อง สืบ กงจัดการไปแล้วสิงคโปร์จัดการไปแล้ว ถ้าสืบเส้นทางการเงินจริงๆมันมีโอกาสไหมที่อาจจะมีเงินบางส่วนเป็นเงินที่ไหลเข้านักการเมืองหรือพรรคการเมืองไทย อัน หรืออะไร เนี้ย ก็ มั แล้ว นมี แต่ โอกาสแล้วที่ทุกคนกำลังลุ้นกฎหมายสหรัฐเนี่ยที่พอเขาประกาศบัญชีไอ้เป้าหมายมาเมื่อไหร่เนี่ยไอ้40 กว่าเนี่ยเขาบอกรับรองได้ต่อไอ้ตรงนั้นมาอันดับ 2-3เนี่ยเจอพี่ไทยแง่แล้วตอนเนี้ยไอ้ชุดปฏิบัติการที่เขาออกกฎหมายแล้วจัดตั้งมาเนี่ยเขาเวทน้ำหนักมาภูมิภาคนี้เลยนะจัดตั้งมาเพื่อมาจัดการเพราะว่าเขาประเมินแล้วไอ้ภูมิภาคเนี้ยซึ่งตอนเนี้ย3ประเทศเนี่ยมันเป็นไปแล้วล่ะกัมพูชาหนักที่สุดเมียนมาลาวเนี่ยไอ้ไทยติ่งอยู่เนี่ยยังไงเขามองว่าเฮ้ยไอ้นี่ล่ะเป็นฐานของอาชญากรรมข้ามชาติไปเสียแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องแต่ว่าพี่ยังยืนยันเอาละมาช้าดีกว่าไม่มา แต่สิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะที่บอกอายัดนี่มัน90 วันนะแล้วหลังจากนี้ ระวังนะ จะยึดเท่าไหร่จริงๆ ถ้ามันเกิดไม่ยึด โอเค หรือไม่ประกาศต่อเวลากันไปเนี่ยอันนี้สิ่งบอกเหตุว่า แต่จริงๆเนี่ยจังหวะที่เอามาตอนเนี้ยการเมืองอยู่แล้ว โอเค เพราะว่ามันมาช้าแล้วก็มาเพื่อกลบสถานการณ์ของน้ำท่วม โอเคอันนี้แบบวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาคุณตู่มองอย่างเดียวกันไหม คือผมเองก็เห็นว่าการอายัดกับการยึดจริงเนี่ยตัวเลขเป็นปัญหาตลอดนะเพราะว่าเราได้เพียงแค่เหมือนคำสั่งศาลนะครับให้ชดใช้ให้ยึดทรัพย์แต่ว่าพอไปดูตัวเลขตามปฏิบัติเนี่ยไม่มีตัวเลขนั้นเราก็ได้เห็นแค่ข่าว ในกรณีนี้เรื่องการอายัดทรัพย์10,000 ล้านเนี่ยผมเองก็แลเห็นว่าลักษณะก็คล้ายคลึงกัน ก็ดูถัดจากนี้ว่าหลังจาก3 เดือนไปนั้นเนี่ยมันมีเรื่องข้อเท็จจริงอะไรกันบ้าง และเนี่ยนะครับมันมีแค่ตัวเลข10,000 ล้านเท่านี้จริงหรือไม่ และข้อมูลที่ทางการสหรัฐเนี่ยนะครับตอนที่ไปยึดทรัพย์490,000 ล้านนั้นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยผมเนี่ยนะครับได้รับแจ้งแต่ว่าก็อยากจะฟังซึ่งทางสหรัฐก็ไม่ยอมพูดทันทีว่าเนี่ยนะครับได้มีการขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์นะครับกับคนไทยที่เกี่ยวข้อง11 คนเฝ้าระวัง12 คนซึ่งข้อเท็จจริงอันเนี้ยนะครับไม่เคยได้ถูกนำมาใช้เพียงแต่ว่าทางการไทยก็ควรที่จะติดตามขอความร่วมมือจากทางการสหรัฐเช่นเดียวกับตอนที่หลิวจงอี้มาฝั่งพม่าเนี่ยนะครับแล้วก็มันก็มีลิสต์เรื่องปุ๊บแล้วเขาก็มีลิสต์บัญชีที่เกี่ยวข้องกับคนไทยอ่ะนะครับของคนจีนเขาเอาเข้าไปส่วนที่เป็นคนไทยยังไงมันก็มีรายละเอียดกันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเขาประกาศว่าจะไม่ดูหน้าใครเนี่ยก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาไล่กันทั้งหมดเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้ายุบสภาตามคำประกาศ31 มกราเนี่ยพอเดือนธันวายังไงก็ไม่ยุบหรอกถ้ามันมีไอ้เงินไอ้พวกนี้มันอยู่เนี่ยนะครับการเลือกตั้งครั้งหน้านี่น่ากังวลมากเอาเราเพียงแค่ว่าไอ้10%ของไอ้เฉินจื้อเนี่ยซื้อประเทศไทยได้แล้วเงิน50,000 ล้านเนี่ยมันจะซื้อไม่ได้เสียงข้างมากซื้อการเมืองได้ซื้อระบบการปกครองได้ซื้อกลไกองค์กรอิสระกลไกราชการได้หมดเท่ากับยึดประเทศทั้งยึดประเทศ 10% มันเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้มันรู้ที่มาที่ไปเงินมันหาง่ายนี่นะครับแล้วเลือกตั้งใครจะไปสู้มันอ่ะอันนี้น่าคิดนะคุณผู้ชมแล้วไม่ต้องไปใส่ที่พักเดียวนะครับพวกนี้มันฉลาดกระจายความเสี่ยงโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตคุณตู่นะครับคุณผู้ชมครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube Terror Digital นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News ครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อเดี๋ยวเปิดการให้อาจารย์เจต
นะกับคำถามตรงนี้ด้วยว่าที่เขาออกมายึดทรัพย์ณตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องการเมืองอย่างที่เสแมวได้พูดไว้หรือเปล่านะครับติดตามถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์สำหรับทีวีขอบคุณทั้งท่านครับ ครับสวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ผ่าน YouTube นะฮะตอนนี้สามารถที่จะโหวตให้เราหน่อยนะครับเราตั้งคำถามแบบตรงๆคุณคิดว่ารัฐบาลนายกหนูก็คือนายกอนุทินเนี่ยแก้ปัญหาอะไรได้ดีที่สุดในมุมมองของท่านนะฮะชายแดนน้ำท่วมเศรษฐกิจหรือยังไม่มีผลงานโดดเด่นโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้ประมาณเกือบ 3,000 โหวตแล้วอยากจะให้ทุกท่านช่วยกันโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะฮะดูหน่อยนะฮะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานของรัฐบาลในชุดนี้แน่นอนยังอยู่กับแขกรับเชิญของเรา3ท่านนะครับเสแมวนะครับท่านพลโทพระดอนพัฒนถาบุตรนะฮะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ซึ่งตอนนี้ท่านก็ผันตัวมาเป็นนักการเมืองเต็มตัวผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนซึ่งประเด็นเรื่องของการเป็นนักการเมืองเต็มตัวผมได้ถามท่านแน่นอนนะฮะว่าทำไมตัดสินใจเข้ามาอยู่ในแวดวงการเมือง ก่อนหน้านี้มาในรายการเราวิเคราะห์เรื่องของกัมพูชาดุเด็ดเผ็ดมันอย่างตรงไปตรงมาแต่พอมาเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยลีลาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องดูกันยาวๆนะครับคุณผู้ชมครับส่วนคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนก็อยู่ในรายการกับเราแล้วที่เขาพ่นยาต่างๆ ไม่ใช่อะไรนะพี่เขาแพ้ PM 2.5 ซึ่งตอนนี้ PM 2.5 นี่ก็เป็นปัญหาหนักไม่ต้องใช้เครื่องตรวจวัดอะไรนะใช่ไหมไอ้ตัวเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศใช้ตัวพี่เขาวัดคุณภาพอากาศได้เลยตอนน้ำตากันไหลตลอดเวลาน้ำตาไหลตลอดเวลาส่วนอาจารย์เจตโทนวณิกนะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเดี๋ยวจะได้ฟังอาจารย์วิเคราะห์ถึงประเด็นปปงว่ามาในช่วงการยึดทรัพย์ในช่วงเนี้ยยึดทรัพย์อาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ10,000 กว่าล้านต้องอย่าใช้คำว่ายึดโทษทีต้องใช้คำว่าอายัดต้องใช้คำว่าอายัดแต่ว่าสื่อเนี่ยชี้ไปคำว่ายึดไม่ได้แต่โดยข้อเท็จจริงคือการอายัดไปก่อนวันอายัด90 วันตรวจสอบทุกอย่างถ้าสามารถที่จะชี้แจงอะไรทุกอย่างได้ปกติเขาคืนให้แต่ถ้าสมมติเกิดชี้แจงไม่ได้ที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้เขาก็ยึดเป็นของแผ่นดินไปถูกต้องไหมฮะมันมีนัยสำคัญอยู่นะครับอายัดได้10,000 กว่าล้านโอ้ทุกคนตบมือให้เยอะแต่สุดท้ายไปดูปลายทางอ้าวยึดจริงๆ18 ล้านอาจจะไม่ได้ยึดด้วยนะที่ท่านพลโทพระดอนบอกเนี่ย90 วันเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จแล้วคุณไม่ต่อเนี่ยคุณปล่อยเนี่ยหมด90 วันจบนะต้องคืนให้คืนดิแล้วพอจะมาอายัดอีกทีไม่อยู่แล้วทรัพย์ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านถึงได้บอกไงว่าให้ตาม อย่างใกล้เพราะว่าเอาแบบง่ายที่สุดนะคุณทิน90 วันนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะนั่งอยู่เฉยๆก็หลุดเลยเฮ้ยอายัดอย่างนั้นเลยเหรอใช่งั้นก่อนที่จะให้อาจารย์เจตขยายความเพิ่มเติมพี่ตู่เดี๋ยวผมขอเคลียร์นิดนึงเพราะว่าเราทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วว่าสรุปสุดท้ายพี่มองอันเนี้ยการออกมาอายัดตรงนี้มันคือเกมการเมืองใช่ไหมมันคือเบี่ยงเบนประเด็นใช่ไหมในมุมของพี่เลยในฐานะที่ข้ามบอร์ดในวงการเมืองผมยกอย่างผมเคยถูกอายัดชุมนุมการเมืองตอนที่ไอ้ธาริศเป็นอธิบดีเนี่ย DSI ตอนแรกมันอายัดทุกคนยกเว้นผมบอกให้ไอ้ธาริศนี่แกล้งกันดีกว่าไอ้พวกที่ถูกอายัดมันก็รู้ว่าผมไม่ถูกอายัดมันก็มายืมตังค์ผมหมดบอกเอากันแบบนี้รุ่งเช้ามันก็เลยอายัดตามให้โอเคนี่คือขำขันกันแต่ว่าผมก็บอกว่าคือณขนาดนี้เนี่ยศิลปะศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยอยู่มุมไหนถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยว่าเรื่องอะไรคนที่สนใจนะครับแม้กระทั่งเรื่องดาราวันนี้ก็เหมือนกันก็กระชากข่าวไปเหมือนกันนะใช่นะครับก็คือทุกเรื่องคือต้องใช้ข่าวกลบเก่าครั้งหนึ่งผมก็ใช้คำว่าต้องทุจริตใหม่เพื่อจะกลบทุจริตเก่าคนกำลังตามเรื่องโกงนี่อยู่ดีๆทุจริตใหม่เลยไอ้โกงนี้คนก็ลืมแล้วเห็นไหมก็คือการสร้างเรื่องใหม่คือลีลาการเมืองคนเนี่ยคือคนไทยเป็นคนที่บริโภคข่าวสารกันเป็นตอนเราชอบดราม่านะครับแล้วก็หนังถ้าไม่น้ำเน่าจริงก็จะไม่ได้รับความนิยมเพราะฉะนั้นถ้าเราตีโจทย์ทางการเมืองกันออกเนี่ยเห็นไหมวันนี้ระหว่างข่าวดาราเนี่ยนี่นะครับกับน้ำท่วมหาดใหญ่ผมว่าบาลานซ์กันแล้วนะครับบางพื้นที่บางแหล่งข่าวรู้สึกข่าวดาราจะแรงจะแรงกว่าน้ำท่วมแล้วแรงกว่าน้ำท่วมด้วยนะครับชายแดนเนี่ยไอตอนชายแดนน้ำท่วมก็กลบวันนี้ดีไม่เจอขานะพอระเบิดกับเครื่องนะวันนี้ถ้าขาระเบิดก็จะกลายเป็นอีกเรื่อง
คือเราเนี่ยนะครับมันถูกข่าวกลบข่าวกลบข่าวกลบข่าวนะครับและกลบอย่างมีนัยยะอย่างตั้งใจนะครับกรณีเนี่ยนะครับกรณีที่อายัดทรัพย์กรณีดาราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ครับอาจารย์เจมส์มองตรงกันไหมหรือจะวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เราได้ คุณทินไม่ต้องทำอะไรมากนะตอนนี้พวกเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะสมมติคุยกันอยู่ดีๆนะสมมติคุณทินคุยนี่ไม่ตบแรงจริงนะนี่ตบแค่เบาๆแต่ถ้าผมตบให้แรงจริงๆดังๆเนี่ยหรือดังกว่านี้เนี่ยคุณตกใจไหมเมื่อกี้ผมตบแค่ยังไม่ได้ขนาดผมตบแค่นี้นะคุณยังอะไรวะเหมือนกันกับลักษณะข่าวกำลังจดจ่ออยู่กับข่าวทั้งที่เหมือนกับพวกเราคุยกันเนี่ยเราคุยเรื่องเป็นเรื่องมากนะตบมือทีนึงลืมเลยการข่าวเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าสื่อมวลชนตอนที่ท่านร่ำเรียนนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์การสื่อสารมวลชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ได้มีการบอกสอนกันทั้งนั้นว่าเรื่องอะไรที่มันมีสาระสำคัญการจะเกาะติดและทำให้คนยังสนใจแล้วพาคนไปที่จุดที่คนยังรู้สึกว่ามีส่วนร่วมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดปล่อยผ่านปั๊บการจะนำคนกลับมายากเหมือนคุณทินไปนั่งเรียนหนังสือคุณทินไปนั่งเรียนหนังสือเนี่ยนะครับแล้วพอมันทำให้มีอะไรก็แล้วแต่ดึงความสนใจออกจากห้องเรียนนะการจะกลับมาที่ห้องเรียนแล้วก็มาต่อตอนที่อาจารย์สอนเอาทิ้งค้างไว้เนี่ยยากละแต่ถ้าเกิดคุณทินนั่งอ่านการ์ตูนนะแล้วมีอะไรมาทำเป็นเบี่ยงเบนความสนใจไปกลับมาอ่านการ์ตูนอีกทีนะง่ายแล้วถ้าเกิดสมมติคุณทินนั่งเรียนหนังสืออยู่ดีๆเพื่อนเอาการ์ตูนมาให้คุณทินก็อ่านการ์ตูนแล้วก็ลืมไปแล้วล่ะว่าครูอาจารย์สอนอะไรเหมือนกันกับการข่าวครับนักการเมืองเขาเรียนรู้วิธีการแบบนี้วิธีการปรบมือให้คนตกใจหรือคนกำลังจะด่าเฮ้ยพี่ครับสวัสดีครับพี่กินนมครับทุกอย่างถูกเปลี่ยนพอมันถูกเปลี่ยนปั๊บเขาก็ต้องเบี่ยงความสนใจต่อเหมือนอย่างที่คุณจตุพรบอกไงว่าเอาขนาดว่าทุจริตกำลังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เนี่ยเอาทุจริตใหม่เข้ามาก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยตัวคุณทินเองก็เหมือนกันสิ่งที่มันเป็นเรื่องหลักอย่าทิ้งไม่ทิ้งครับอย่าปล่อยสมมติสถานการณ์ไทยกัมพูชามันยังไม่สงบอย่าปล่อยติดตามดูตรวจสอบเรื่องของที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้เรื่องอายัดเนี่ยนะครับต้องตามแบบที่เสบอกเลย90วันเนี่ยคุณขึ้นไว้เลยผมจำได้ว่ามันเคยมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเขาตามเรื่องอะไรไม่รู้เขาเขียนเลย90นับถอยหลังไป89นับถอยหลังไปเรื่อยทุกคนต้องทำแบบนี้แล้วก็คอยติดตามดูพอถึงวันที่มันถอยไปจนกระทั่งถึง0เนี่ยนะตกลงได้ยึดและยังหรือตามต่อเลยสมมุติคุณทินนะพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องตามกันนะครับอย่าลืมไปว่าเรื่องนี้มีอยู่นะครับเรื่องนั้นมีอยู่ถูกไหมแล้วสิ่งที่มันสำคัญมากนะเราไม่เคยริเริ่มอะไรเลยในการใช้กฎหมายจัดการกับคนที่เป็นพวกทุนเทาทุนดำตลาดมืดสแกมเมอร์ค้ายาอะไรทั้งหลายเมื่อสักครู่เราพูดหวังจงอี้มาจากไหนเราพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกาดำเนินการกับคนที่เราไปอายัดเขาตอนเนี้ยทำไมไทยไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วพวกบรรดาคนเหล่านี้ต่างชาติเทาต่างชาติดำทั้งนั้นนะไทยเทาไทยดำอยู่ที่ไหนที่ไม่ทำอะไรเพราะว่าเขากลัวจะไปโดนไทยเทาไทยดำหรือเปล่าก็นี่ไงทำไมไทยไม่ริเริ่มใช้กฎหมายไทยจัดการกับไทยเทาไทยดำไอ้ไทยเทาไทยดำนี่แหละตัวดีถามว่าคุกมันก่อร่างสร้างขึ้นมาจนกระทั่งมันเป็นสถานที่เริงรมย์ไม่ใช่เพราะไทยเทาไทยดำหรือมันจีนอยู่ดีมันมาสร้างเองหรือไม่ใช่และไอ้พวกเนี่ยเบนจามินอะไรที่เรารจนาชื่อขึ้นมาเนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยได้เพราะอะไรไม่ใช่ไอ้ไทยเทาไทยดำหรือแล้วมันทำร้ายคนไทยได้เพราะอะไรเพราะอเมริกันเหรอหรือเพราะจีนกับเพราะไอ้คนไทยเราด้วยกันนี่แหละแล้วไอ้แบบนี้เนี่ยยิ่งกว่าน้ำท่วมอีกนะไอ้คนพวกนี้อาจจะถูกฆ่าตัดตอนโดยบรรดาคนที่มันเชื่อมโยงกันมาจากต่างประเทศนะสมมติอเมริกามีใครก็ไม่รู้เป็นมาเฟียอยู่เบื้องหลังไอ้คนเหล่านี้อีกทีนะไอ้คนเหล่านี้มึงติดกับละกูเช็คบินมึงทิ้งแต่อย่าให้ไอ้ไทยเทาที่อยู่ในประเทศไทยโดนอย่าให้ไอ้ไทยดำที่อยู่ในประเทศไทยโดนเพราะมันสามารถส่งคนอื่นเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยแล้วก็ต่อสายในสิ่งที่มันทำค้างไว้ยึดไป10,000 ล้านแค่นั้นเองไอ้โทษอายัดไปแค่10,000 ล้านและที่คุณจตุพรบอกเนี่ยต้องระวังมากเลยนะมันจับไอ้พวกนี้เพราะว่าพวกนี้ตันแล้วถูกไหมมันส่งคนใหม่มาไอ้พวกนี้แหละขนเงินเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแจกไอ้ไทยดำยังอยู่ไอ้ไทยเทายังอยู่
แล้วถ้ามันแฝงตัวอยู่ในการเมือง แล้วมันกำลังรอที่จะไปเลือกตั้งครับ แล้วมันกำลังมีหัวคะแนนที่จะได้รับแจกเงินจากไอ้คนพวกนี้ รอที่จะเอาเงินไปหว่านครับ แต่เรากำลังมาคุยเรื่องอะไรกัน ไอ้นี่โดนจับไอ้นี่โดนอายัดแล้วยังไงล่ะ ไอ้ไทยดำอยู่ไหนไอ้ไทยเทาอยู่ไหน และไอ้ตัวใหญ่อยู่ไหน จับยาแต่ละทีถามเสได้จับยาแต่ละทีไอ้คนวิ่งยา ยิงทิ้งก็ยิงแต่ไอ้คนวิ่งยา แต่ ไอ้ คน ผลผลิตอยู่ไหนวะ ผลิตคนค้าตัวใหญ่ไม่เคย ในสิ่งที่อาจารย์เจตพูดแล้วมันก็ ใช่ น่าคิดแล้วมันน่า ครับ น่ากังวลนิดนึงนะฮะ มาก ถ้าสมมติไทยเทา ไม่ใช่น่า พี่ตู่ใช่ไหม กังวล มัน มาก กังวล แล้วมันถึงมาสัมพันธ์การเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าไงพี่บอกการรณรงค์สำคัญมาก จากที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนสู้อะเผด็จการประชาธิปไตยคราวก่อนคราวเนี้ยขาวกับเทาต้องดูพฤติการของพรรคการเมืองกันเลย ถ้าคุณเลือกฝ่ายขาวได้เป็นรัฐบาล ประเทศนี้เดินไปสีขาว ถ้าคุณเลือกสีเทาได้เป็นรัฐบาล ประเทศเนี้ยไม่ได้จบที่เทานะจบที่สีดำ เพราะสุดท้ายมันต้องไป ไปเป็นรัฐล้มเหลว แล้วก็ล้มละลายกันไปเลย ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงมีความจำเป็นไงที่พี่ถึงเป็นที่มาเนี่ยทำไมถึงไปเข้าพรรค กำลังจะถามลิงก์เลย โอ้โห ปรากฏเสแมว ลิงก์ตัวเองเข้าคำถามผมเลย เขาเรียกว่าเป็นการนำสู่เรื่อง นำสู่เรื่อง อันนี้คือสไตล์ของนักการเมืองป่ะสไตล์นักการเมือง ก็คุณถามไว้ไง นำสู่เรื่อง ใช่ไหม เอางี้ ถ้าผมถามเสแมวถ้าเกิดในอนาคต ไม่รู้นะว่าเลือกตั้งจะเป็นยังไงแต่ ครับ เกิดเสแมวได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล ครับ ไอสิ่งที่เราคุยกันวันเนี้ยแล้วสิ่งที่เสียแมวพูดแบบชัดเจนว่าต้องทำงี้1 2 3 4แต่พอเข้าเป็นรัฐบาลจริง ๆ เนี่ยจะทำได้เหรอ ทำได้หรือไม่ได้ถ้าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จหรืออำนาจเต็มนะถึงไม่ต้องเต็มนะ ถ้ามีส่วนได้เข้าไปเนี่ยรับรองทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้สิ่งที่เราพูด เพราะมันอยู่ที่การสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน สิ่งที่พี่เข้ามาเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะ พี่มาจริงๆเนี่ยในฐานะตัวแทนกลุ่ม สวัสดีคนไทย ซึ่งเป็นการเมืองภาคประชาชน ตั้งมาปีครึ่งแล้ว และตอนนั้นเนี่ยเราตั้งมาเนี่ยเรามีเจตจำนงว่าไอ้บ้านเมืองประเทศเนี้ยไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยมันขาดวุฒิภาวะ เราต้องการให้ประชาธิปไตยเป็นวุฒิภาวะ เราก็มองว่าเฮ้ยโอกาสอีกปีกว่า2 ปีเดี๋ยวเราก็ยกสถานะพรรคการเมืองและเข้ามา แต่พอดีตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดอุบัติเหตุไอ้การเลือกตั้งมันมาเร็วกับปกติ เราก็เลยบอกเฮ้ย มึงถามกูยัง เราเป็นเจตจำนงนี่ประชาธิปไตยเป็นวุฒิภาวะ พอดีเราได้รับเชิญจากพรรคไทยสร้างไทย เราก็มาดูว่า เพราะการทำการเมืองเนี่ยเราต้องมีนโยบาย นโยบายจะเป็นจริงต้องมีพรรคการเมืองใช่ไหมครับสถานการณ์มันเปลี่ยนมาเร็ว พอเรามาถูกเทียบเชิญเราก็เจตจำนงของเราประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะเฮ้ยพรรคไทยสร้างไทย การเมืองสุจริตไอ้วุฒิภาวะนี่แหละมันจะไปทำให้สื่อการเมืองสุจริต ปัจจัยหลักของพี่เนี่ยที่ว่าการเมืองต้องมีวุฒิภาวะเนี่ยพี่ยึดหลักอธิบายง่ายๆ คือแพลนภาษาอังกฤษนะครับ P L A N แพลนเนี่ยก็คือว่าตัว P เนี่ย people ต้องมีประชาชนอยู่ในสมการเสมอ โอเค 2 L รอกฎหมาย กฎหมาย กฎหมายคือไง ต้องเป็นบรรทัดฐานนะ เป็นที่พึ่งของชนทุกชั้น มีการบังคับใช้อย่างเสมอภาค ไม่เหลื่อมล้ำนะ ถูกต้องเห็นไหม โอเค หลัก A accountability อ่าฮะ ความรับผิดชอบ แล้วก็โปร่งใส เฮ้ย คุณเป็นนักการเมืองหรือนักอะไรไม่รู้ ถ้าจะมาบริหารรายการแผ่นดิน ต้องรับผิดชอบ เหมือนในน้ำท่วมเนี่ยโยนกันไปโยนกันมาไหมล้มเหลว แล้วก็สุดท้าย N nation ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ฉะนั้นเราใช้ตัวเนี้ยเป็นคีย์เวิร์ดของเราพอดีมาตรงนี้ปั้ง เฮ้ย การเมืองมันจะสุจริต มันต้องมาจากตัวนี้ไง พี่ก็เลยมันเข้ากันได้ กับคุณหญิงสุดารัตน์ เขาเรียกว่าเจตจำนงเนี่ย โอเค มันเข้ากันได้ ด้วยความเคารพใครเป็นคน approach ใครหรือว่ามันมีเริ่มต้นคุยกันได้ไงทำไมถึง ไม่พี่คุณหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายโทรมาหาพี่ แล้วพอดีพี่ก็ไปหารือกับกลุ่ม เพราะว่าเป้าประสงค์เราตรงนั้นจริงไหมจริง ๆ มันต้องจบด้วยพรรคการเมือง แต่การเมืองมันมีเลือกตั้งมาเร็วปกติ เราก็ต้องกลับมองหาใช่ไหมแต่เป้าเราต้องยืนยันนะพรรคการเมืองตรงนั้นต้องมีทิศทางของการเป็นสีขาวคุณหญิงเขาการเมืองสุจริตไงแล้วชื่อไทยสร้างไทยเนี่ยพี่เนี่ยดูแลงานความมั่นคงมา การรักษาความมั่นคงของชาติเนี่ยปัจจัย2ประการปัจจัยภายนอก มีพันธมิตร ปัจจัยภายในเนี่ยพี่บอกตอนนี้เราต้องตระหนักที่สุด ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง การพึ่งพาตนเอง ยืนอยู่บนขาตนเองนะครับสำคัญที่สุดอันนี้ไทยสร้างไทยไงมันก็คือเฮ้ยมันสอดรับไว้ยืนบนขาตนเอง เท่ากับตรงกัน เราก็เลยคลิกเลยว่า
ถ้าอย่างนั้นตรงนี้มันน่าจะมาบรรจบกันได้ ก็เลยตกลงปรงใจว่าจะต้องมาเดินงานไปร่วมกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้รับโอกาสเร็วกว่าเวลาสู่เป้าหมาย แต่โอกาสที่สำคัญที่สุดไงเราสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น เราอาสาเป็นตัวเลือกและทางเลือก ชื่อพลโทพระดอนพัฒนถาบุตรจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทยหรือเปล่า ต้อง to be continue ดูต่อไป แล้วจะเป็นเรื่องของกระบวนการของพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งเขาต้องมีกระบวนการก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะผมให้ความเป็นธรรมกับเสแมวนั่งตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวฟังสองท่านนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะถามแบบตรงไปตรงมาว่าทั้งสองท่านมองยังไงกับมูฟของท่านพลโทพระดอนเข้ามาอยู่ในแวดวงการเมืองเพราะก่อนหน้านี้ท่านเป็นเลขาธิการสมช.ถูกต้องไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็มีบทบาทในการมาเนี่ยโดยเฉพาะอดีตเลขาสมช.มาวิเคราะห์เรื่องสถานการณ์การเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วได้รับเสียงชื่นชมถูกต้องไหมฮะแต่ที่ท่านบอกว่าใสสะอาดแต่หลายคนก็พูดนะฮะว่าคนที่ยังไม่เข้าการเมืองอ่ะพูดได้หมดพอสุดท้ายบนการเมืองครอบปึ้งเปลี่ยนเป็นคนละคนได้เลยอันนี้ผมพูดต่อหน้าท่านเลยนะฮะไม่ได้แปลว่าท่านจะเป็นนะแต่กำลังจะบอกว่าด้วยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นคุณตู่มองไงคือในฐานะนักการเมืองมาก่อนเป็นผู้แทนมา2 ครั้งที่ไม่ได้เป็นผู้แทนเพราะว่าเขาไปตัดสิทธิ์เลยเอาไปขังไม่ให้ไปใช้สิทธิ์แล้วเขาบอกว่าการที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ทำให้ขาดคุณสมบัติโอเคแต่ว่าถ้าผมแหกคุกมาก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีก็จะค่อยแหกคุกโดนเขาแหกคุกเข้าเงื่อนไขกฎหมายนะครับจะแหกคุกมาใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ทีนี้เนี่ยนะครับตอนที่นั่งอยู่ในสภาก็มักจะมานั่งสุมหัวกันมีความสุขกันหนึ่งไปยุให้คนเล่นการเมืองอยากให้ใครชิบหายก็ยุให้มันเรื่องลงการเมืองอย่างนี้เลยนักการเมืองมันสุมหัวคุยกันแบบนี้เหรออยากให้ใครเจ๊งก็ไปยุอันนี้เป็นหลักคิดก็คือหมายถึงว่านักการเมืองมันชอบพูดชอบหยอกล้อกันกรณีของพี่แมวพระดอนเนี่ยโดยประสบการณ์นะครับความรู้ความสามารถก็ควรจะได้เข้าไปทำหน้าที่ในเรื่องความมั่นคงนะครับผมว่าเจตนาที่สุจริตและที่ผ่านมาเราก็ได้ฟังพี่แมวได้อธิบายความอย่างเป็นคนที่มีความรอบรู้ในมิติของความมั่นคงก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาก็คือหมายความว่าการเป็นนักการเมืองนะครับเราไม่จำเป็นจะจากเดิมใช้คำว่าเล่นก็ควรจะเปลี่ยนมาทำงานการเมืองเสียแล้วก็อะไรที่ไม่จริงเมื่อก่อนก็จะบอกการเมืองทั้งนั้นป่วยการเมืองพูดเท็จก็บอกการเมืองหรือเปล่านะครับมีปัญหาก็จากการเมืองก็คือเป็นเรื่องที่เหลวแหลกเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือคือครั้งหน้าเนี่ยนะครับครั้งต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นการเลือกตั้งที่น่ากังวลมากที่สุดนะครับผมว่ามันต้องใช้แบงค์เทามันเทาหมดอ่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อระบบเงินรานะครับเป็นใหญ่ขณะที่กกต.วันนี้ก็เพิ่งได้รับรางวัลคุณธรรมต้นแบบนะครับไม่รู้จะยินดีหรือว่าจะสาปแช่งกันดีเนี่ยเพราะว่าเราเป็นประเทศที่มันมีปัญหาเรื่องการควบคุมดูแลการเลือกตั้งนะครับให้เป็นไปตามคำขวัญของกกต.ว่าต้องสุจริตและโปร่งใสซึ่งมันไม่เคยมีอยู่จริงนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็วาดหวังว่าทางพี่แมวเนี่ยก็สามารถแหวกความเทาๆนั้นได้เข้ากันไปได้แต่บอกคำเดียวว่ายากมากนะครับสำหรับการเมืองที่ผมเห็นกระดานเนี่ยในแต่ละภูมิภาคคนการเมืองมันเห็นกันหมดนะครับใครขยับตรงไหนกันอย่างไรครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นการเลือกตั้งผมดูการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะครับปูพรมพันแล้วก็เติมหลากหลายที่น่ากลัวที่สุดสมัยก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับคอยจะผมเห็นตั้งแต่ยุคแตกเงินแบงค์20 บาทต่อมาแตกแบงค์100ต่อมาแตกแบงค์500ตอนนี้ไม่แตกแล้วแบงค์พันไม่มีแตกแบงค์พันไม่มีแตกและมันจะไม่จบแค่พันเดียวคือทีนี้เดิมเนี่ยเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเนี่ยระดับเทศบาลเนี่ยนะจะจ่ายแพงกว่าเลือกตั้งผู้แทนบางแห่ง 3,000 4,000 5,000 บางที่ก็แจกนะครับทีนี้มันเริ่มประเพณีว่าเขาทำไมเลือกให้นายกเทศมนตรียังจะต้องจ่ายเท่านี้เลือกผู้แทนเนี่ยราคามันเริ่มขยับเพราะฉะนั้นมันจึงว่าหัวละเท่าไหร่นะครับถามว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าที่น่ากังวลกับทุนเตาเนี่ย
คือเงินที่ไปจ่ายในการซื้อเสียงเนี่ยนะครับเป็นเงินที่ต้องไม่มีความเสียดายใดๆจ่ายยังมีความสุขที่สุด แล้วทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าถ้ามาจากไอ้ทุนเทาทั้งหลายเนี่ยนะครับไปซื้อโดยนะครับหนึ่งคนไปซื้อก็ไม่ใช่เงินตัวเองสองเนี่ยนะครับไอ้คนที่เป็นเจ้าของเงินก็รู้ว่าจะเอาคืนอย่างไรและจะได้กำไรกันกี่เท่านะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้าไม่มีการปราบไอ้แก๊งไอ้สแกมเมอร์เนี่ยอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเลือกตั้งมาเนี่ยครับเราจะได้เท่าเต็มและเนี่ยนะครับเท่านี่มันซุกในหน้าในคือไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะมันจะหลบหน้าวางซุกซ่อนคือการออกแบบหน้าขณะนี้การเมืองไม่ใช่ว่าเอาตรงนี้เป็นกองเลยไม่ใช่เอาบางคนกระจายแล้วจะไปกันยังไงอันนี้น่ากลัวน่ากลัวแล้วยึดหมดนะคือหมายความว่าพอยึดโครงสร้างทั้งการเมืองคือราชการแล้วเนี่ยต่อไปก็ยึดทรัพยากรเห็นไหมเป็นลำดับไปเป็นลำดับแล้วท้ายที่สุดสภาพประเทศมันจะเป็นยังไงนี่คือความน่ากลัวที่สุดคือผมยังมองเห็นว่าในระยะเวลา2 เดือนของคุณอนุทินเนี่ยต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ใช่ว่าอันนี้นะครับวันนี้ปปงเนี่ยยึดได้แค่อายัดแต่ว่ามันต้องปราบให้เฮี้ยนในวงการรู้กันทั้งนั้นอ่ะเหมือนเว็บการพนันมีตั้งแต่บัตรนั้นยันบัตรนี้นะครับหรือว่าไอ้เว็บอื่นๆทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าที่มาของสแกมเมอร์ในแต่ละขบวนการไม่มีอะไรที่รัฐไทยจะไม่รู้นะไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยจะไม่รู้อะรู้ทุกเรื่องแต่ไม่อย่างนั้นมันฆ่าตัดตอนกันไม่ถูกหรอก นี่ผมยกตัวอย่างไม่ทำไงนะครับถ้ากดเข้าไปโครมเนี่ยนะครับถ้าจะทำการเมืองโดยสุจริตแต่ว่าถ้ามีแก๊งไอ้พวกนี้มันเต็มบ้านเต็มเมืองมันจะสุจริตกันไหวอ่ะมันสุจริตมันต้องแพ้ดิมันถึงมาทั้งที่จริงมันควรจะชนะที่ประโยคที่พี่ตู่พูดก็คือแน่นอนแหละเสแมวเข้ามาตรงนี้จะยากมากในการทำแต่ถามว่าอย่างน้อยเสแมวก็ตัดสินใจเข้ามาทำตรงนี้ด้วยความสามารถของท่านและจะเป็นประโยชน์แต่ยากอาจารย์เจตมองเหมือนกันไหมฮะยากครับเข้าใจความตั้งใจเข้าใจแต่ยากคือเรียนอย่างนี้คือเราพูดกันมาตลอดนะว่าการเมืองเรื่องสกปรกการเมืองเป็นพื้นที่ของคนไม่ดีคนเลวอะไรว่าไปถึงคนชั่วอะไรพวกนั้นนะครับปราชญ์ในทางการเมืองเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องของคนโง่คุณจะถูกปกครองโดยคนโง่ถ้าคุณคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องของคนเลวคุณจะถูกปกครองโดยคนเลวทีเนี้ยมันหมักหมมกันมานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างประเทศเราเนี่ยจะทำยังไงที่คนอย่างเสแมวจะเสียสละบอกว่าเอาละกูไม่โง่กูไม่เลวด้วยจะทำได้มากได้น้อยก็แล้วแต่มันเหมือนกับปกติโคลนเต็มไปหมดเราก็เอาน้ำจากคลองซึ่งเป็นคลองที่เน่าเสียมาฉีดเพื่อที่จะไล่โคลนมันจะเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนมันก็มีแต่มันก็เละเท่านั้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดเอาน้ำดีโคลนมันมากมันหมักหมมอยู่ก็ใช่ว่าน้ำดีจะไล่ได้หมดแต่ก็ไล่ได้บ้างและในเมื่อน้ำมันเป็นน้ำดีมันเป็นน้ำใสสะอาดเวลาฉีดพ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณทินใช้คำว่าโอ้พี่แมวแรงมากพี่แมวเวลาพูดเรื่องอะไรเนี่ยมีน้ำหนักชัดเจนตรงน้ำมันก็จะไม่ปิดไงนะน้ำมันก็จะแรงพอน้ำมันแรงแล้วมันใสมันก็ได้บ้างมันอาจจะแผ่วถางทางไปนึกออกไหมสมมติโคลนมันเยอะนะแทนที่ไปฉีดไล่หมดไล่ปื๊ดเหมือนเวลาเขาเก็บกู้ทุนระเบิดเขาเก็บอย่างนั้นเขาไม่ได้ไล่เก็บกู้ทุนระเบิดไปแบบนี้นะเขาก็ต้องวางแนวแล้วก็กู้แล้วก็เดินให้ได้ก่อนถูกไหมครับเหมือนกันผมคิดว่านี่เป็นการแผ่วถางการเมืองอย่างหนึ่งแล้วไม่ใช่แค่ตัวพลโทพาราดอนนะที่จะต้องช่วยทำแบบนี้ผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะพี่น้องทั้งหลายที่คุณจตุพรได้พูดถึงจะทุนเทาทุนดำอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านขายเสียงของท่านขายสิทธิ์ของท่านจบต่อให้โทษนะเงินได้มาจากวัดท่านเจ้าวาดผู้บริสุทธิ์บอกว่าลูกเอาเงินนี้ไปทำมาหาเลี้ยงชีพนะแต่ไอคนได้เงินไปนี่เงินบริสุทธิ์นะมันได้เงินไปแล้วมันก็เอาไปให้เธอเลือกฉันเถอะเงินนี่บริสุทธิ์นะแต่เจตนาของคนเอาไปเนี่ยเอาให้ปั๊บมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเทายิ่งแย่อย่างที่คุณจตุพรบอกนะเงินดำยิ่งสกปรก
แต่ผมยกตัวอย่างแม้กระทั่งเงินบริสุทธิ์เนี่ยท่านเจ้าวาดท่านเห็นใจ ไม่รู้เลยว่าไอ้ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยมันเลวยังไง มันไม่ดีแบบไหน เอาเงินให้ลูกเอาไปทำมาหากินนะ เงินบริสุทธิ์นะ มันเอาไปแจกคนแจกเนี่ยมันแจกเงินเทาเงินดำเงินขาวก็เป็นไม่ดีทั้งนั้น แต่คนรับสิครับคนรับคุณก็ไม่ดีไปกับเขา ถ้าคุณว่าเขาไม่ดีคุณรับเงินเขาคุณก็ไม่ดี คุณว่าเขาเลวคุณรับเงินเขาคุณก็เลวคุณว่าเขาชั่วคุณรับเงินเขาคุณก็ชั่วเพราะอะไร เพราะณจุดนั้นเนี่ยจะใช้คำว่าศีลก็ลำบากนะ เอาเป็นว่าเป็นคนเสมอกันก็แล้วกัน คนถือเงินไปให้ก็คือคนเสมอกันเพราะมันยื่นเงินให้ถูกไหมคนรับก็เสมอกันเพราะรับผมสมมุติผมเป็นโจรชวนคุณทินไปเป็นโจรผมเป็นโจรอยู่แล้วผมก็เลวแล้วถูกไหมผมชวนคุณทินไปเป็นโจรคุณทินไปไหมไปแล้วคุณทินไม่เลวกับผมเหรอเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนขายเสียงเป็นคนขายสิทธิ์ก็ต้องช่วยด้วยสมมุติว่าคนที่เขาเสียสละเข้าไปแบบเสแมวถูกไหมแต่บังเอิญมันยังมีคนอีก90%มันรับเนี่ยแล้ว10%จะสู้ยังไงอะครับ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟถูกไหมน้ำไกลย่อมดับไฟใกล้ยากไงไฟมันลุกไหม้อยู่ตรงเนี้ยวิ่งเอาน้ำมาจากที่ไหนก็ไม่รู้หรืออย่างที่ผมบอกโคลนมันหมักหมมกันอยู่เต็มเอาน้ำจำนวนน้อยไปล้างได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีคนเสียสละมาละถูกไหมจะทำยังไงเราจะไปเร่งเร้าให้คนมาเสียสละเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ได้นะแต่พวกคนที่เป็นพวกเราเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเราจะช่วยกันยังไงอ่ะนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมว่านัยสำคัญที่อาจารย์เจตกำลังจะสื่อก็คือว่าสุดท้ายสุดก็คือประชาชนคือคุณผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์ก็มีด่าอาจารย์เจตบ้างมีอะไรบ้างคอควายเต็มไปหมดเลยนะฮะพี่ตู่เชิญเข้าห้องน้ำก่อนฮะระวังนิดนึงนะครับใช่และที่สำคัญนะคุณทินเอาอย่างนี้คุณต้องมีความเป็นธรรมกับคุณคนหนึ่งอย่างนี้ชื่อสุภาพแสนอะไรไม่รู้นะคุณบอกว่าไอ้4,000 ล้านที่ไปให้กับไอ้โมโต GP เนี่ยเจตแมวตู่ไม่เห็นพูดอะไรเลยคุณทินยังไม่ได้ถามเราแม้กระทั่งครึ่งคำเลยแล้วจะให้เราพูดว่าอะไรอยู่ดีเราทะลุกลางบ้อง4,000 ล้านโมโต GP นะครับอย่างนี้เหรอคนเหล่านี้แหละท่านต้องเป็นธรรมและท่านต้องเป็นกำลังให้บ้านเมืองหัดเป็นพลเมืองถูกครับแทนที่จะพูดว่าเขาอย่างเดียวเราต้องนึกด้วยว่าแล้วเราทำอะไรบ้างสุดท้ายคุณผู้ชมมันคือประชาชนแหละครับประชาชนที่เราจะต้องเข้าสู่คูหาเลือกตั้งแล้วก็ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้วเลือกใช่ถูกต้องไหมฮะอันนี้สำคัญที่สุดเราจะพูดจนเหงือกแห้งนโยบายดีขนาดไหนก็พูดจนฟันหลุดเนี่ยก็แค่นั้นแหละก็แค่นั้นฮะพูดเราสื่อพยายามจะนำเสนอเราต้องนำเสนอให้พรรคการเมืองเท่าทันแต่ละพรรคมาใครมาเราพูดให้เต็มที่เลยสุดท้ายสุดอยู่ที่ประชาชนคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าแม้แต่พี่ช่างภาพน้องๆช่างภาพทีมงานของผมแม้แต่ตัวผมเองเราทุกคนมีสิทธิ์กำหนดประเทศเราโดยการเลือกถูกต้องไหมครับบางท่านก็บอกอาจารย์เจตพูดถูกแล้วคุณบอกเงี้ยแต่คนพูดก็ไม่ชอบพรรคไม่ซื้อเสียงคุณรู้ได้ยังไงว่าใครชอบใครไม่ชอบใครแล้วสมมุตินะคุณกำลังพูดถึงว่าผมไม่ชอบพรรคประชาชนผมไปไม่ชอบพรรคประชาชนตอนไหนแต่ผมก็บอกแล้วไงใครที่คิดจะทำร้ายบ้านเมืองผมก็ไม่เอาผมก็ต้องต่อสู้แล้วถ้าเกิดคุณคิดจะล้มล้างสถาบันไม่ว่าจะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องสู้กันถ้าคุณกำลังพูดถึงพรรคประชาชนคุณก็ไปบอกพรรคประชาชนอย่าทำสิ่งเหล่านี้ดิไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็เป็นอีกเรื่องนึงไม่ได้แปลว่าไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วล้มล้างสถาบันหลักของชาติบ้านเมืองได้นะครับเพราะงั้นคุณก็ไปคิดกันเหมือนกันคุณอยากเป็นพลเมืองเนี่ยคุณอย่ามาดังแต่พูดแค่นี้เขาถามว่าแล้วทินน้ำเงินทำไมไม่ถามล่ะครับนี่ไงเห็นไหมเขาว่าอะไรทินน้ำเงินมันก็ว่าคุณทินสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยไงแต่ประเด็นเราไม่ได้ผมสนับสนุนตรงไหนวะก็นี่ไงก็ผมถึงได้บอกว่าพวกท่านที่นั่งดูเนี่ยหมายถึงเรื่องของ MotoGP เหรอไม่เราประเด็นที่เราคุยอยู่คือเรื่องของวิกฤตน้ำท่วมกับการเมืองไงที่เราเนี่ยบอกว่าให้เลือกขาวพอเลือกขาวเนี่ยนะไอ้เทาเนี่ยมันจะหายไปแล้วพอเทาหายไปเนี่ยไอ้ GT อะไรของเนี่ย 4,000 มันก็จะหายไปให้ขาวมันได้มาเป็นผู้นำเธอแล้วพี่ก็ยืนยันไงกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวฉันใดก็ฉันนั้นแบบที่อาจารย์เราต้องนั่นขึ้นไปแล้วถ้าทางการทหารเนี่ยเขาบอกไม่มีหรอกไอ้ไพร่พลที่เลวมันมีแต่แม่ทัพนายกองที่เลวแต่ถ้าเราเป็นแม่ทัพนายกองที่ไม่เลวไอ้ไพร่พลมันก็ไม่เลวใช่ฉะนั้นต้องดูกันต่อไประยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเป็นสัจธรรมเสมอแล้วคุณทินแล้วที่สำคัญนะฮะประชาธิปไตยไม่มีทางตันเขารบเสียงส่วนใหญ่รับฟังเสียงส่วนน้อยอยู่ร่วมกันอย่างพลาดรภาพพี่กำลังชี้เห็นว่าเฮ้ยอย่าไปกังวลสุดท้าย
กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี แล้วใช้เวลาหน่อย เพราะกรุงโรมมันต้องใช้เวลา เราก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำดีไล่ไปพอเราได้ผู้นำที่ดีมาเนี่ยรับรองแสดงไม่กี่เรื่องหรอก แล้วเดี๋ยวประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้รายการเราสำคัญให้ความรู้พี่น้องประชาชน รู้เท่าทันนักการเมืองที่มันเป็นสีเทาผมเปิดพื้นที่ให้กับทุกพรรค ขาวใช่ไหมเท่านั้นแหละพี่ถึงบอกว่าง่ายๆ อันเนี้ยเราทำถูกแล้ว แล้วตอนเนี้ยจะไปจบลงที่วันเลือกตั้งอำนาจอยู่ในที่ประชาชนพี่ถึงบอกไงถ้าเลือกพรรคแล้วมีความมั่นใจว่าเป็นสีขาวเราจะได้คำตอบที่สีขาว แต่ถ้าเราเลือกที่มันเป็นสีเทาคำตอบมันจะมาสีเทาและกลายเป็นดำยิ่งอาการหนักเข้าไปใหญ่ถูกต้องคุณทินกูโคตรเบื่อเจดก็ดูคนอื่น ถูกป่ะและที่สำคัญเนี่ยไอคนที่ใส่คอมาเต็มเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาขอความรู้ถ้าเกิดคอของคุณเนี่ยนะโทษพูดตรงๆเลยคืออวัยวะเพศนะถ้าคุณมีอันเดียวอย่าแจก แต่ถ้าเกิดคอของคุณคือควายนะแล้วคุณมีเยอะมากเอาแจกชาวบ้านที่เขาจำเป็นต้องใช้ คืออย่างนี้คือผมดูว่าอย่าไปถือสายพวกเนี้ยคือไม่มีอะไรที่ถูกใจก็คือหมายความว่านะครับคือก็นั่งอย่างนั้นความจริงตัวเองก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ความจริงก็ผมก็มองดูตอนหลังผมก็ขำขันนะสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะถูกแบบมาว่าแล้วทนไม่ได้ตอนหลังก็ให้คนว่ามันเหนื่อยซะเองตอนหลังก็ซาไปเยอะนะก็คือหมายความว่าก็คือบางทีก็มองข้ามเราก็รู้ว่าเขาก็ความไม่ปกติยิ่งบางในบางที่เนี่ยเป็นเหมือนกองทัพเลย นั่งกันเป็นร้อยๆแล้วก็ป๊อปอย่าให้ผมชี้ตรงไหนบ้างชี้ถูกหมดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไอ้วิธีการกันแบบนี้มันคือบางทีก็พยายามไปหามุมว่าทำไมเรื่องนี้เขาไม่พูดนะครับทำไม3 คนไม่พูดเรื่องนี้ก็พิธีกรไม่ถามใช่ไงถามว่าเหมือนทินถามว่าคุณจตุพรไปไหนมาผมบอกกินข้าวแล้วเอาเดี๋ยวเราไม่ตรงคำถามว่าไปไหนมาบอกผมถามไม่ตรงคำตอบเห็นไหมผมต้องเปลี่ยนคำก็ในรายการเขามีหัวข้อนี้เขาถามเรื่องนี้ แต่มันจะให้ไปตอบเรื่องนี้ยังเป็นไรผมว่าสบายทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับคือผมว่าสุดท้ายสุดเดี๋ยวที่เราวาดภาพทั้งหมดให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลเผอิญเป็นรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนาะแล้วก็ปัญหาของปกครองส่วนท้องถิ่นถูกต้องไหมครับเรื่องของปปงในการไปยึดอายัดทรัพย์ในช่วงเวลาจังหวะนี้ถูกต้องไหมครับที่เราวาดภาพไปเห็นคือทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้เห็นว่าภาพการเมืองของประเทศไทยมันเป็นยังไงและเราต้องการที่จะให้คุณผู้ชมมีข้อมูลแล้วก็มีภูมิในการเข้าไปกาในคูหาเลือกตั้งในครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นแน่นอนอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วผมก็พูดเสมอตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกลับมาจับประเด็นการเมืองก็เขาว่าผมก็ลองจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดอีก1 ครั้งของประเทศไทยใช่นั่นแหละครับอันนี้คือสำคัญมากๆคุณผู้ชมทุกคนที่คอมเมนต์กันอยู่คนคอมเมนต์สนุกสนานใช่ครับแต่ถ้าสมมุติเกิดเลือกครั้งหน้าแล้วเกิดเลือกผิดหมายถึงว่าเกิดเลือกกลายเป็นว่าไม่ใช่เป็นขาวแล้วมันเกิดกลายเป็นเทาๆที่เราวิเคราะห์กันอยู่ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้นะฮะถ้ามันเทาๆแล้วมันกลายเป็นดำเนี่ยคุณคิดว่าประเทศชาติจะไปยังไงก็มาให้ประเทศชาติจะไปยังไงคนที่มีทางเลือกที่จะไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ไปได้เขาก็ไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกแต่คนที่ไม่มีทางเลือกอย่างพวกเราที่ต้องอยู่ประเทศไทยที่ต้องอยู่ต่อไปแล้วต้องทนอยู่กับระบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยย้อนกลับมาวันแรกที่เรากลับมาจับการเมืองอีกครั้งนึงถามน้องๆทุกคนได้เลยทำไมถึงกลับมาจับการเมืองเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมช่วยเคสชาวบ้านนะใช่ถูกท่านเสแมวเคสชาวบ้านวันนี้โอ้เราช่วยเขาได้ดีใจมากเลยพรุ่งนี้มาอีก10เฮ้ยอีก10เราก็พยายามช่วยมาลืมมาอีก100พอช่วย100มาอีก500มามันไม่จบไม่สิ้นแล้วก็มานองนั่งดูว่าเฮ้ยทำไมมันไม่จบไม่สิ้นวะเพราะมันก็เลยมาจากการเมืองการปกครองใช่ไงมันมาจากระบบ นั่นแหละครับนี่ไงโครงสร้างพอมันโครงสร้างเราก็เลยบอกเฮ้ยเราก็ต้องปรับที่โครงสร้างใช่ไหมล่ะใช่ไหมบ้านถ้าสมมติโครงสร้างบ้านไม่ดีเราจะไปซ่อมตรงไหนไปซ่อมหลังคาเหรอมันก็ต้องซ่อมที่เสาคุณทินจริงๆมันก็คือเลยกลับมาจับการเมืองที่คุณทินพูดเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้ถ้าเรากลับมาที่ปัญหาที่มันหมักหมมอยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะเอาสถานการณ์ที่มันยังไม่คลี่คลายไปจากบ้านเราเนี่ยเราก็เห็นอยู่สถานการณ์เดิมคือไทยกัมพูชามันก็เกิดจากโครงสร้างทางการเมืองที่ไม่ดีไม่ได้คนที่เหมาะสมเข้ามาร่วมกันบริหารราชการแผ่นดินพี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะช่วยกันเข้ามามีส่วนร่วมเพราะเหตุว่ามันถูกตัดจากหลายทางถูกตอนจากหลายสิ่งถูกไหมภาวะน้ำท่วมนี้ก็เหมือนกันมันก็เกิดจากโครงสร้างแบบนี้แหละการโยกย้ายข้าราชการกันไปเรื่อยใครอยากจะเอาใครไปวางที่ไหนก็ไปวาง
คุณเคยมีไอ้ประเภทตะกร้าแบบการสืบทอดตำแหน่งที่มีการพัฒนาตามสายงาน และพัฒนาคนที่เหมาะสมเช่นเอาสมมติเอามหาดไทยเลยนะคุณจะเอาคนไปอยู่ทางเหนือคุณได้ทดสอบแล้วยังว่าคนที่จะไปอยู่ทางเหนือเข้าใจสภาวะการทางเหนือแค่ไหนคุณจะดึงคนลงมาอยู่ทางใต้ คุณได้ดูแล้วยังว่าคนนี้ได้มีทักษะบางประการที่จะไปใต้ เช่น คุณจะโยกคนไปที่น้ำท่วมเขามีทักษะอะไรจะจัดการน้ำท่วมไหมคุณโยกคนไปที่ฝุ่นเยอะคุณเคยพัฒนาให้เขาเรียนรู้ไหมว่าจะแก้ปัญหาฝุ่นยังไงควันยังไงเผายังไงไม่อยากจะโยกใครไปไหนอยากจะย้ายใครไปก็ทำอยากจะเอาใครไปเป็นผู้ตรวจราชการก็ไปอยากจะเอาใครเป็นทิบดีก็ทำทุกกระทรวงเป็นแบบนี้หมดนี่มันคือโครงสร้างที่มันหมักหมมมานานเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งด่ากันแบบนี้เพราะเรื่องที่จะต้องขยื่นบ้านเมืองร่วมกันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่มานั่งด่ากันแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมหัวร้อนใครหัวร้อนหรือใครร้อนตัวผมถึงได้บอกพวกเราทุกคนต้องช่วยกันอาจารย์เจตแต่ถ้าเขาด่าแต่เขาได้รับสารและอย่างน้อยๆสารที่เขาได้รับไปในระหว่างที่เขาด่าเนี่ยครับแล้วมันไปกระตุกต่อมในวันข้างหน้าที่เขาจะต้องการแล้วเขาบอกเฮ้ยว่าเราอยากจะให้ประเทศเราดีขึ้นอันนี้ผมถือว่าก็ได้ไม่เป็นไรไม่คือไม่เป็นไรสำหรับผมนะอันนี้คือเล่นกันนึกออกไหมว่ามันต้องเป็นการสื่อสาร2 ทางดิโอเคเพราะตอนนี้ท่านสื่อสารทางเดียวท่านก็นั่งพิมพ์ด่าไปถูกไหมผมกำลังจะสื่อสารกับท่านไงผมไม่ได้หัวร้อนหรือร้อนตัวผมกำลังจะสื่อสารกับพวกท่านโอเคเสแมวครับมันจะไหวไหมยังไงก็ไหวเชื่อพี่เลยแต่ว่ามันต้องต่อสู้ไงเป็นเรื่องปกตินี่คือมุมทหารเราชี้แจงใช่มุมทหารก็ต้องไปถึงบอกอะถ้าเราทำให้ประชาธิปไตยมีวุฒิภาวะมันจะผ่านเพราะพอเรามีความรับผิดชอบเรามีความโปร่งใสไอ้สิ่งที่กังวลคนที่มีรับผิดชอบมันชัดเจนไงเนี่ยเหมือนตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเนี่ยถ้าพี่มีอำนาจในการไปบริหารจัดการในมิติความมั่นคงอะมันไม่ได้เป็นความยุ่งยากเลยมันประกาศโครมออกมารัฐบาลบอกว่าแก้กรณีพิพาทไทยกัมพูชาแก้สแกมเมอร์อ้าวมันก็คือแนวความคิดยุทธศาสตร์สถาปนาความมั่นคงชายแดนซึ่งมีพันธกิจ4ประการรองรับอยู่แล้วพันธกิจทางทหาร2ประการพันธกิจข้อที่3จัดระเบียบความมั่นคงชายแดนซึ่งภารกิจของมันคืออะไรรู้ป่ะป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติฉะนั้นถ้าเรามีอำนาจเราก็บอกเฮ้ยนโยบายรัฐบาลประกาศปั้งสภาความมั่นคงก็เอายุทธศาสตร์นี้ไปรองรับเสร็จมาตรการก็ตามมาแผนปฏิบัติการก็ตามมาแล้วก็ไม่ต้องมาเถียงกันเพราะในแผนมันจะบอกเองการเผชิญเหตุเนี่ยจะต้องจัดทำยังไงนะครับการที่จะโต้ตอบให้เป็นหลักสากลจะต้องปฏิบัติการยังไงมันมีความชัดเจนไม่ต้องมาถามว่ามีลายลักษณ์อักษรไหมเพราะแผนเนี้ยมันจะผ่านความเห็นชอบสภาความมั่นคงคณะรัฐมนตรีฉะนั้นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่อยู่ในกฎอัยการศึกอยู่แล้วจัดการได้ทันทีถ้าภัยคุกคามตรงนี้เข้ามาเฮ้ยลุกลานเราด้วยอาวุธเรามีสิทธิ์ที่ละเฮ้ยตะโกนเตือนยิงกระสุนควันกระสุนตรงเฮ้ยถ้าเข้ามาลุกลานเราด้วยอาวุธเราเข้ากฎสหประชาชาติ51เราก็ตอบโต้ในการใช้อาวุธนั้นได้ทันทีแล้วตอบโต้ลักษณะไหนมันก็จะมีการปฏิบัติการที่เป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหมคือหมายความว่าเขาเรียกว่าเราป้องกันตนเองนะครับแบบล่วงหน้าก็คือไปจัดการไอ้ที่มันเผชิญหน้ากับเราฉะนั้นตรงนี้ไงพี่ถึงทูว่าถ้าผู้มีอำนาจเนี่ยเข้าใจแล้วมีความมุ่งมั่นแบบพี่เนี่ยนะเฮ้ยมันไม่ได้ยุ่งยากเลยเสแมวจะไม่ได้เป็นประเภทแบบว่าตอนหาเสียงนี่พูดเพราะพูดฟังดูดีแล้วพอได้มาเสร็จปุ๊บถึงเวลาหายเงียบไปใช่ไหมฮะเพราะสิ่งที่เราพูดยืนยันตลอดว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน路遥知马力日久日久见人心นั่นแหละอันนี้คือ路遥知马力日久见人心คือผมเชื่อพี่แมวนะครับจะไม่เหมือนนักการเมืองในอดีตนักการเมืองเนี่ยตอนเป็นฝ่ายค้านนี่จะเก่งที่สุดทีนี้พอตอนจะเข้าทำเนียบเนี่ยระหว่างทางสมองมันหล่นพอไปนั่งเป็นผู้ปกครองเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีสมองแต่พอพ้นจากตำแหน่งก็เดินกลับมาทางเดิมพบสมองใส่กลับไปเป็นฝ่ายค้านเก่งอีกแล้วคือหมายความว่านะครับก็คือหมายความว่าตอนที่ไม่มีหน้าที่เนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่พอมีหน้าที่ความรู้ความสามารถรู้หายไปไหนนะครับผมนี่เคยหารือกับบรรดาพรรคพวกและเคยแจ้งกับนายกรัฐมนตรีบางคนว่าอย่าคิดอย่าคิดอยู่นาน2อย่าคิดจะหาเสียงเพราะว่าถ้าอยู่นานก็ต้องคิดหาเสียงนะครับหาเสียงก็ต้องหากินแล้วท้ายที่สุดก็จะอยู่ไม่ได้ยิ่งเนี่ยนะครับยิ่งไม่คิดจะอยู่นานยิ่งไม่คิดจะหาเสียงและก็ไม่อยู่ต่อไปเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ
จะได้รับการยอมรับ คือยิ่งคิดในทางการเมืองมากเท่าไหร่ จะได้รับผลตอบทางการเมืองน้อยมากเท่านั้นนี่เราเองก็เห็นอยู่นะใครพยายามทางการเมืองมากๆหาเสียงเกินความพอดีจะเจอแรงการต่อต้านเพราะฉะนั้นศาสตร์ในทางการเมืองก็คือว่าให้เอาเรื่องของบ้านเมืองและไม่คิดเรื่องการหาเสียงและจะได้ผลลัพธ์โดยอัตโนมัติแต่ว่าถ้านะครับคิดแบบเดิมๆนะครับการเมืองก็ไม่เปลี่ยนผมนี่มีความวาดหวังอย่างนี้ว่าผมอยากให้ประเทศมันเปลี่ยนที่ว่าก็คือกลไกการเมืองการปกครองซึ่งต้องยอมรับว่าความเน่าเฟะนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยราชทัณฑ์นะมีฮาเลมในคุกและนี่ไม่นับแต่ละกระทรวงทบวงกรมเละที่สุดแล้วถามว่านี่ครับเลือกตั้งไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมผมก็เชื่อว่านักการเมืองเนี่ยนะครับก็ตามใจข้าราชการกันไปก็อยู่ร่วมกันไปก็จัดสรรกันไปแต่ว่าเราคิดว่ามิติว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นว่าทุจริตก็ปราบกันให้เหี้ยนกันเนี่ยเอาจริงเอาจังกันเนี่ยนะบ้านเมืองมันก็เปลี่ยนผมยกตัวอย่างนี่ถึงไหนพูดนิดเอาแค่ว่าสตงปปชเนี่ยเห็นว่าวิธีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างสร้างอาคารเนี่ยผู้รับวิธีการนี้ผู้รับเหมาหนีงานถ้าอาคารแรกไปแล้วอาคารสองไปแล้วอาคารสามมันต้องหยุดละมันต้องหยุดว่าไอ้วิธีการนี้มันผิดว่าคุณไปเนี่ยนะครับไปดั้มราคากันในผ่าน e-auction เนี่ยและเพื่อที่จะเอาเงินก้อนแรกแล้วก็หนีงานปรากฏว่าปล่อยไปหลายปีจนกระทั่งอาคารร้างเนี่ยมูลค่าเป็นแสนล้านทั้งบ้านทั้งเมืองเห็นไหมทนดูกันได้นะครับมีคำว่าป้องกันแต่ไม่เคยใช้คำว่าป้องกันรอปราบปรามอะไรก็คือหลังจากมันหนีไปแล้วก็ทิ้งอนุสาวรีย์แห่งความบัดซบความเลวร้ายนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยแม้กระทั่งเนี่ยครับการจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่ที่องค์กรเนี่ยนะครับที่มีหน้าที่เรื่องการปราบปรามทุจริตขยายบทบาทตัวเองมากแต่การทุจริตก็ยิ่งมากเหมือนการเลือกตั้งเนี่ยแทนที่ว่าถ้าทุจริตไม่ให้ผ่านตั้งวันเดียวแต่ของเรารับรองไปก่อนแล้วสอยทีหลังหลักคิดง่ายๆก็คือว่าภายใน1 ปีนี้ที่รับรองเองไปเนี่ยก็รู้ว่าเองหมดเงินหาเสียงเลือกตั้งไปหมดแล้วเองไปหาเงินมาปีนึงหลังจากนั้นพอปีหนึ่งเอาใหม่ปีหนึ่งก็เงียบละนะครับก็คือหมายความว่าไอ้เรื่องที่จะเรื่องซื้อเสียงไอ้เรื่องผิดไอ้กฎหมายเลือกตั้งคนก็ลืมไปแล้วเห็นไหมเนี่ยบ้านเมืององค์กรต้นแบบคุณธรรมเขาปล่อยวิธีการกันแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นพอไอ้ที่มาของการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเนี่ยมันลามไปต่อหมดนะครับไม่ว่าองค์กรใดตามหลังกลไกรัฐและท้ายที่สุดเราเคยยืนอยู่แถวหน้าไอ้นายกมาเลเนี่ยนะครับมันมาจบม.25 วัดเทพศิรินทร์ดูสภาพเรากับมาเลปัจจุบันเห็นไหมเราเป็นประเทศที่ยืนอยู่แถวหน้าเอกราชชาติเดียวในภูมิภาคนี้แต่ทำไมเราล้าหลังขึ้นมาได้ยังไงทั้งจริงเราควรไปไกลกว่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันควรจะทบทวนว่าเฮ้ยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมนะครับแต่ว่าถ้าตั้งหลักด้วยทุนเท่านั้นเนี่ยมันจะไปไม่ได้แล้วมันก็จะพังหนักเข้าไปอีกเดี๋ยวไปฟังคุณธรรมนัสพูดประเด็นนี้นิดนึงนะฮะพอดีเป็นสีสันหน่อยท่านลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดลำปางแล้วท่านพูดบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับเรื่องของนักการเมืองเนาะเวลาอยากได้เสียงของท่านนะฮะก็จะพูดเพราะแล้วพอได้เสียงแล้วจะเป็นยังไงเอาไปฟังท่านพูดหน่อยครับมาร่วมฟังเอาผู้นำกำนันปรุงมาร่วมฟังเลยประชุมราชการนะครับได้จากวัดลำปางแล้วก็เรื่องส่วนกลางมาประชุมพี่น้องครับถ้าทำงานที่เนี่ยมันจะเป็นรูปธรรมชาวบ้านจะได้ประโยชน์ไม่ใช่ว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยผมก็เป็นนักการเมืองตาใช้เป็นนักการเมืองเวลาฤดูกาลเลือกตั้งมาเห็นละมาหาเสียงเพราะงานแต่ถึงเวลาได้เป็นแล้วหายแซ่บหายสอนพี่น้องจำไว้เลยครับท่านอย่าไปเลือกคนอย่างนี้ท่านพูดถูกเวลาหาเสียงพูดเพราะแล้วถ้าสมมติพอได้มาเป็นแล้วปุ๊บหายไปเนี่ยอย่าไปเลือกคนประเภทนี้คืออย่างนี้อันเนี้ยมันต้องจำเป็นบทเรียนคือบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่ลงคะแนนให้คนแบบที่คุณธรรมนัสพูดไปแล้วเนี่ยต้องจำได้ว่าคราวที่แล้วเป็นแบบนี้เพราะคราวที่เขาพูดเพราะถ้ายิ่งโดยเฉพาะเขาเป็นคนลงใหม่ท่านไม่รู้หรอกว่าที่เขาพูดเพราะพูดดีแบบที่คุณธรรมนัสบอกกับพูดเพราะพูดงามเนี่ยเขาจะไปทำไม่ดีหรือจะหายไปเลยแต่ถ้าเกิดเขาได้ทำแล้วก็อย่าไปเลือกอีกถูกไหมครับ
แล้วหลายเรื่องนะ เราไม่ควรมีความเห็นต่าง อย่างที่อยู่ในที่เขียนกันทั้งหมดเนี่ยนะด่าผมบ้างด่าคุณจตุพรบ้างด่าคนโทพระดอนบ้างด่าคุณทินผมกำลังจะพูดหรือชมแล้วบ้างอะไรก็ว่าไปนะอันนี้คุณความเห็นแตกต่างกันได้แต่เรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ควรมีความเห็นต่างกันจริงผมถามเข้าไปในนี้เลยใครสักคนมาเขียนซิว่าคุณคิดว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงดีเขียนเลยเนี่ยทุกคนที่เขียนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านก็เหมือนกันซื้อสิทธิ์ขายเสียงดีพูดมาสักคนทุจริตเป็นเรื่องดีบ้านเมืองเนี่ยปัญหานะครับนักการเมืองข้าราชการแล้วก็ทุนมันร่วมกันถูกไหมครับ เชื่อไหมคุณทินผมไปทางใต้นะพระท่านบอกว่านะก็แล้วคุณทั้งหลายก็อย่าบาปไปบอกว่าพระมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าต้องแยกแยะนะท่านบอกว่าปัญหาบ้านเมืองไทยเนี่ยคือนักการเมืองโฉดข้าราชการชั่วทุนสามานและท่านก็บอกผมว่าไปแก้ให้หน่อยสิโอ้โหแต่เอาทุกคนเห็นด้วยไหมล่ะ3 สิ่งเนี้ยถูกพอมันประกอบกันเข้ามันทำลายชาติบ้านเมืองคนแก้คือประชาชนใช่ผมถึงได้บอกเลือกต้องเริ่มต้นที่เราก่อนตอนที่เราไปกาประชาชนเป็นคนเลือกก็ถึงได้บอกว่าทุกท่านจะเห็นต่างเห็นเหมือนจะเกลียดใครรักใครไม่เป็นไรนะครับแต่เรื่องที่เราต้องร่วมกันคือต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วท่านก็ต้องช่วยกันต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบถูกต้องครับเสียแมวครับขออนุญาตนะฮะเกิดตอนที่ท่านหาเสียงท่านจะได้ไหมขอบคุณมากครับสำหรับพี่ตู่ก่อนนะพี่ตู่ครับต้องใช้งานต้องใช้งานช่วยนี้อาจารย์เจตครับขอบคุณครับวันนี้คุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma 9 สู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ My Basin ที่ยืนเคียงข้างเราเสมอนะครับคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายได้นะครับแต่ไอ้คอควายตอนแรกมีคนนึงเขียนมา3เลข3แล้วก็คอควาย3ตัวหลังๆก็มีเลข4คอควาย3ตัว แสดงว่าไอ้เลข4ที่เพิ่มขึ้นมาน่าเรา4 คนแหละตอนแรก3เราไม่รู้ว่า3ไหนน่ารักดีเป็นไรเสียแมวครับพี่ตู่ครับก็ควายกันไปน่ารักดียาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับไปต่อกันที่ Seagull Electric นะครับอันนี้คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro นะฮะเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับจาก Seagull Electric นะครับขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้คือเครื่องปั่นที่เขาใช้ในบ้านแต่ผมมีแบบพกพาจาก Seagull Electric ให้นะครับอันนี้คือแก้วปั่นแบบพกพาฮะครับขอบคุณมากท่านเสแมวครับอันนี้พี่ตู่ครับครับผมอาจารย์เจตครับอาจารย์ครับขายของก่อนครับขอบคุณมากครับ Seagull Electric นะครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยครับเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดถ้าท่านมีอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดตัวนี้นะครับยาสามัญประจำบ้านนะครับขอบคุณครับวันเกิดนะครับมาต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่ทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับเครื่องปั่นเหมาะมากที่ลงโฆษณาปั่นมากค่ะใช่แล้วครับ นี่คือคนคอมเมนต์เข้ามาน่ารักมากนะครับใช่ไหมเขาพูดเรื่องเครื่องปั่นใช่ไหมปั่นแล้วก็ปั่นกันแต่ที่ไม่ปั่นก็คือของดีๆที่มีมอบให้กับทุกท่านและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมอบให้นะครับนี่ฮะเซแมวครับพี่ตู่ครับขอบคุณครับอาจารย์เจตมีเหมือนกันตึงอันนี้คือยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่าน
นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราฮานคูขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ถ้าท่านสนใจนะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อเรามี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนะฮะ14 นิ้วกับ16 นิ้วนะครับที่เราโชว์อยู่ตรงรายการตัวนี้คือ14 นิ้วอย่าลืมใส่โค้ดครับ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ เห็นพี่ตู่ดื่มน้ำขอดื่มน้ำบ้าง จริงๆผู้สนับสนุนรายการของเราจริงๆเราก็เต็มเนาะแต่ว่าเราสามารถที่จะได้อีกโดยเฉพาะน้ำดื่ม ขอบคุณมากๆนะครับไอ้คุณทินไม่ขายของออนไลน์บ้างเหรอ ฮะ ไม่ขายของออนไลน์บ้าง ของผมใช่ไหมไปฮะนี่อาจารย์เจตของมากครับที่ช่วยชงนะฮะอย่าลืมนะฮะนี่คุณดู YouTube ของเราเนี่ยมันจะมีรูปตะกร้าตรงนี้เห็นไหมครับท่านกดรูปตะกร้าเข้าไปครับปึ้งมันจะเข้ามาแล้วฮะสินค้าต่างๆ SKU ต่างๆ ที่เราขายในช่องทาง YouTube ของเรา สามารถกดเลือกได้เลยนะครับนี่หลายผลิตภัณฑ์เลยที่เราพูดมาทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีเกิลทุกอย่างอยู่ในนี้ได้หมดเลยนะครับไมบาซินนะฮะอันโอสดเบนเทคไทสกรีนรวมถึงชนอโรมาติกแฮนด์ครีมชนแฮนด์ครีมครับครีมทามือนี่คือเกรดพรีเมียมจริงๆนะครับเพราะเป็นครีมทามือที่ใส่น้ำมันหอมระเหยแท้เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซม ไม่คิดทำไอ้ทาส่วนอื่นบ้างเหรอ ทามือก่อนอันนี้ทามือก่อนเดี๋ยวส่วนอื่นมาพี่ตู่อยากได้ส่วนไหนเดี๋ยวผมทำให้จากน้ำมันหอมระเหยแท้แน่นอนอันนี้คือนะฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีแน่นอนเลยนะครับมือพังซ่อมได้นะครับและผมบอกได้เลยฮะไม่เหนียวเหนอะหนานะครับมือไม่มันแน่นอนนี่ไม่มีน้ำหอมเลยนะฮะเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจเข้าไปที่อย่างที่บอก YouTube Shopping ตอนนี้นะกดลิงก์ไปได้เลยนะครับในระหว่างที่ท่านชมรายการหรือไปที่ Shopee Lazada TikTok Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ชนครีมทามือเป็น SKU ที่เข้าถึงง่ายๆราคาไม่ได้แรงมากนะครับผมมีประมาณสัก50 SKU นี่เป็น1ใน50 SKU ที่ผมมีนะฮะจริงๆเราทำเรื่องของการบำบัดน้ำมันหอมระเหยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะรอให้คุณผู้ชมเปิดใจเพราะเราขายในห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์อยู่แล้วนะครับให้กับชาวต่างชาติ อยากให้คนไทยได้ลองใช้นะครับสงสัยผมต้องโดนบ้างแล้วนะครับไมบาซินมีไหมไมบาอ๋อมีนี่ เฮ้ยคุณทิน มีคอมเม ผ น ม ต์ ดูตรงนั้นเขาบอกว่าน้ำยังไม่ไหลในหาดใหญ่ผมว่าเรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ยก็ขับประสานกับทางประปาส่วนภูมิภาคไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยเพราะว่าอันนี้อาจจะต้องลงไปตรวจสอบดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นตามที่เขาบอกมาน่ากังวลนะเพราะนี่เรื่องสาธารณูปโภคหลักต้องดูแลให้ประชาชนครับแต่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตทั้ง3ท่านนะครับคือรายการถกไม่เถียงนะฮะของที่เทโรดิจิทัลเราผลิตขึ้นมานี่นะครับเรามีโครงการนะจริงๆเราก็คิดมาเราก็รวบรวมกันนะครับเป็นโครงการเพื่อสังคมตามสโลแกนประจำรายการนะฮะเราบอกเสมอนะว่าเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงเราขยายไปสู่โปรเจกต์ถกไม่ทิ้งซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำถกไม่ทิ้งช่วงของโควิดนะเราใช้คำว่าช่วงถกไม่ทิ้งอันนี้เราทำครับทุกน้ำใจจากคุณคือพลังที่ถึงมือผู้ประสบภัยถกไม่เถียงขอขอบคุณพันธมิตรร่วมฟื้นฟูหาดใหญ่หลังวิกฤตน้ำท่วมคือหลังวิกฤตน้ำท่วมนะฮะเท่าที่เราเช็คกับพื้นที่เนี่ยผ่านมูลนิธิชัยอนันต์นะครับเรา X กับเขานะฮะร่วมมือกับเขาคือผ่านของเขาเนี่ยคือเราได้เช็คไปแล้วนะครับสิ่งที่เขาขาดคือเขาบอกข้าวสารโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะแต่ไม่มีหม้อหุงข้าวเพราะมันถูกน้ำพังหมดแล้วอาหารเหินเข้าไปหมดอาหารหมาอาหารแมวมีเต็มไปหมดเลยนะคนบริจาคคนไทยใจบุญมากแต่สิ่งที่เขาขาดคือพวกไม้กวาดพวกน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาถูพื้นพวกผงซักฟอกน้ำยาไอ้พวกล้างพวกเนี้ยเราก็เลยขอเป็นกระบอกเสียงร่วมกับมูลนิธิชัยอนันต์นะฮะซึ่งเราก็รวบรวมแล้วเราก็ได้ของดีๆพวกยาหยุกยาอะไรต่างๆจากพันธมิตรต่างๆสปอนเซอร์ที่แสดงเจตจำนงแล้วก็ให้การสนับสนุนเราขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพเราไปลงไปกระจายแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเท่าที่เราทำได้อย่างน้อยๆในส่วนของถกไม่เถียงกับมูลที่ชัยอนันต์ขอบคุณมากๆครับนี่ประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบนะครับก็นี่คือเจตนารมณ์ของเราในการที่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับเท่าที่เราทำได้ในฐานะสื่อถูกต้องครับแต่ถ้าวันไหนเราเปิดเป็นมูลนิธิเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเรียนเชิญมาร่วมเป็นยินดีผู้สงเคราะห์ให้กับเรานะก็ชื่อดีมูลนิธิถก
มูลนิธิถก ส่วนจะเถียงหรือไม่เถียงไม่ต้อง ถกอย่างเดียว เอาถก ถกอย่างเดียว ถกอย่างเดียว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหลากหลายนะครับ ก็เข้าใจฮะในความคิดเห็นต่างนะอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับอย่างน้อยๆวันนี้เราคงได้เห็นภาพแล้วนะครับ ครั้งต่อไปในการเลือกตั้งสำคัญ มาดูกันหน่อยนะฮะโหวตคุณผู้ชมโหวตยังไง เอาขึ้นมาให้ดูหน่อยเขาถามว่าคุณคิดว่า รัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลแก้ปัญหาอะไรได้ดีที่สุดนะครับชายแดน 5% ครับน้ำท่วม 3% ฮะเศรษฐกิจ 9% ครับยังไม่มีผลงานที่โดดเด่น 83% คนโหวตเข้ามาประมาณ 6,000 โหวตนะฮะ มองในแง่ดีมีผลงานบ้าง แต่ยังไม่โดดเด่น คือการเมืองมันก็วูบวาบนะ ใช่ นะครับจากกระแสสูงมันก็วูบไป ถูกต้องอันนี้ต้องแก้ไขเนี่ย นะครับ ที่จตุพรบอก มันก็เหมือนกับไอ้เข็มทิศอ่ะก็คือหมายความว่าเสียงของประชาชนนักการเมืองที่ดีก็ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้สอดคล้องกับความรู้สึกของประชาชนเสีย คุณผู้ชมครับผมสัญญานะครับว่าเราก็จะเปิดพื้นที่ให้กับทุกๆพรรคทุกๆคนได้การเอามาอธิบายนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะโจมตีใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งส้มทั้งน้ำเงินทั้งแดงทั้งฟ้านะทั้งผมไม่แน่ใจว่าสีของคุณหญิงสุดารัตน์นี่คือสีอะไรครับม่วงสีม่วง แล้วหลากสีมาได้หมดเลยมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้อธิบายจริงๆวันนี้พอดีเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ผมก็เลยเรียนเชิญเสแมวมาก็เสแมวมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์กัมพูชาด้วยใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่วันนี้มาร่วมรายการเสแมวครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ตู่ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยอาจารย์เจนฮะขอบคุณมากนะครับดีครับทั้งหมดนี้ตู่ไม่เถียงขอบคุณคุณผู้ชมมีอะไรขาดตกบกพร่องไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีใช่ไหมอ๋อบกพร่องที่ผมคนเดียวใช่ไหมงั้นผมรับผิดแต่คนเดียวผู้ชมครับคุณอ๋อเหรออ๋อคุณเหรอรับผิดแต่คนเดียวคุณโอเคลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง